ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่คลื่น AM 1,476 กิโลเฮิรตซ์ทำการส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่ 49 ถนนประชาสัมพันธ์ตำบลช้างครานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทำการส่งกระจายเสียงตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาไปจนถึง 24 นาฬิกาเป็นประจำทุกวันค่ะและต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการต่างๆที่น่าสนใจของทางสถานีได้ตามลำดับค่ะ
านีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. We, the collective voices of Radio Thailand Chiang Mai, join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. Trọng môn mua kỹ tàu xa cứ nạ văn giữa thái tàu thi chua tàu cho bấy suốt lâu trì lầu lúc suốt tàu xa lùn đầu bấy hãy nên mônพระบารมีปกเกล้าเพื่อปวงชนชาวไทยจากพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรจากโครงการหลวงสู่การพัฒนาแหล่งน้ำส่งเสริมการศึกษาและด้านสาธารณสุขที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองและการพัฒนาอย่างยั่งยืนทุกย่างพระบาทคือการทรงงานทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนาเพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดินร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์รัฐบาลไทยประกาศสงครามสแกมเมอร์รัฐบาลจึงได้ประกาศสงครามกับสแกมเมอร์ในฐานะที่สแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติและในวันนี้ผมก็ได้ใช้โอกาสนี้มารายงานความคืบหน้าและเน้นย้ำถึงสิ่งที่เราต้องร่วมกันทำต่อไปรัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้นมาโดยมีผมเป็นประธานด้วยตนเองเพื่อให้ทุกหน่วยงานทำงานไปในทิศทางเดียวกันเราได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่าง 15 หน่วยงานหลักทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนสถาบันการเงินเพื่ออุดช่องโหว่ทางการเงินและตัดเส้นทางเงินของกระบวนการอาชญากรรมเหล่านี้ให้สิ้นซากรวมพลังคนไทยต้านภัยสแปมเมอร์นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแค่3 ปีความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง 94,000 ล้านบาทหรือเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาททุก1 ชั่วโมงเราเสียเงินกว่า 3.4 ล้านบาทให้กับมิจฉาชีพออนไลน์โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหนอายุเท่าไหร่สถานะทางการเงินแบบใดหมอพ่อค้านักธุรกิจนักเรียนแม่บ้านข้าราชการเกษียณทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอและวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรักเพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบขาดสติหรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไปอย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียวลิงก์เดียวทำให้โจรยิ้มกว้างวันนี้ถึงเวลาแล้ว
ที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกัน สร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรัก และตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อ ในช่วงนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทยอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะยอดดอยและยอดภูประชาชนอาจเสี่ยงต่อโรคและภัยสุขภาพจากอากาศหนาวได้ ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังโรคที่พบบ่อยในฤดูหนาวได้แก่ไข้หวัดใหญ่ปอดอักเสบโรคอุจจาระร่วงโรคหัดโรคมือเท้าปากรวมทั้งภาวะเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตจากอากาศหนาวโดยไม่ทราบสาเหตุโดยเฉพาะผู้ที่ไม่สวมใส่เสื้อผ้ากันหนาวหรือผู้ที่ดื่มสุราเป็นประจำป้องกันง่ายๆเริ่มที่ตัวเราดูแลสุขภาพให้แข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทานอาหารปรุงสุกดื่มน้ำสะอาดล้างมือบ่อยๆไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นและหากมีอาการไอจามอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งขณะอยู่ในที่แออัดที่สำคัญควรรักษาความอบอุ่นเตรียมเสื้อผ้ากันหนาวให้เพียงพองดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัยในช่วงอากาศหนาวนี้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงตลอดช่วงฤดูหนาวนี้กันด้วยนะคะด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์จากศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าพัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทศิษย์ป่าคารโดยมูลนิธิรักป่าน่านนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานนามนันทศิษย์ป่าคารอันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่านภายในประกอบด้วยห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 แสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระผู้ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดินและต้นแบบของความเพียรรถพระที่นั่งอนุสรณ์แห่งการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทยพิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่านความทรงจำของอาคารหลังเก่าและการอนุรักษ์สิ่งสำคัญของเมืองน่านเทคโนโลยีกับมนุษย์จุดประกายความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรมในอนาคตน่านซิมูเลชันแนวทางจัดการขยะที่ยั่งยืนเพื่อตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมห้องสมบัติน่านย้อนรอยสู่อดีตและความรุ่งเรืองของนครน่านผ่านเงินตราเครื่องเงินและผ้าทองเปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์มาร่วมอนุรักษ์สืบสานสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่านคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจพลังในมือคุณคือพลังของประชาธิปไตยเชิญชวนคนไทยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เวลาตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาและหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อสำหรับผู้ไม่สะดวกในวันเลือกตั้งสามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้ในวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 ผ่านช่องทางออนไลน์ทางไปรษณีย์หรือยื่นด้วยตนเองตามหน่วยงานที่กำหนดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือดูข้อมูลเลือกตั้งผ่านเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง www.ect.go.th สายด่วนที่กกต. 1444เสียงของประชาชนคือหัวใจของประชาธิปไตย 8 กุมภาพันธ์ 2569 ก้าวสำคัญของคนไทยทุกคนcho bác phó á ôn PM ó chuột chứ cho cán lưu lờ đau há ác không mua cơ lê do cơ vì mua kẹt lỡ chứ hà lỡ lông cua khai dạ lỡ sư lỡ la lỡ tê ua chua mua băng sủa tờ giang mông chua sông tu thầu cơ cho cán lưu ua tính mèn chua sủa lờ dấu sư hờ lờ cứ bấy sủa lờ dúa tao sư cổng tê chót lỡ lông báo lưu sứ viết thi khí thải thao tê muốn lông khoa lưu ua chí của nhang của cư chót lỡ mót lông báo lưu bú cha ha sư băng tí thái sủa tao cô do bùn chú khó từ ha ca chua chó nụ chứ
phố chua sông suốt lờ sứ bán chuột ua tàu do sứ cổng tê chót lỡ bé cha lê tàu phố chua sông lụ ua pang ซึ่งถึงหัวใจเนี่ยหอสิทธิบัตรทองจนหัวใจเนี่ยหอสิทธิบัตรทองหลอดสิทธิบัตรไปจมบัตรยังในไทยมวลเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็ไปตูชุมหัวใจคอมมอหรือเจ้าใจคอมมออย่าลีเจ้าใจคอมมอประกันสังคมเจ้าใจคอมมอข้าราชการเจ้าใจคอมมอพนักงานส่วนท้องถิ่นเจ้าใจคอมมอรัฐวิสาหกิจเจ้าใจคอมมอองค์การมหาชนเจ้าใจคอมมอข้าราชการการเมืองจมหัวใจเนี่ยหอสิทธิบัตรทองหลอดสิทธิบัตรไปจมบัตรก็หมดใช้ต่อหอเว็บไซต์สปสช.แอปพลิเคชันสปสช.ไลน์สปสช.แล้วก็ผู้สอต้องมูลนูหอสปสช1330เราก็ต่อเพียจอหนูจื้อคณะรัฐมนตรีเตามั่วมติเถ่านุติเน่งเก่าจั่วลูกเก่าคลีนดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าชางกวดเล่งมั่งเกล่าเต้งเหม่งสถานะหาสัญชาติจัวจอตัวเน่งกือย่อจัวหูเตเฉอไทยเจ้าเลจู้ใจมาตราเก่าชางแห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองชงอ้อเช้งจื้อปัวเน่งเก่าอ้อจัวจอตัวเน่งกือจึงกังลุงย่อจัวหูเตเฉอไทยเด่นเดลูเหล่าห้ามั่วทะเบียนประวัติเจ้าเก๋เจ้าใจมั่วเป็นสื่อจีนเต้าเต๋อถอสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองอย่างเจ้าเก๋เจ้าใจเตาหาเจ้าเลจู้ใจมาตราช่างทวิแห่งพระราชบัญญัติสัญชาติชงอ้อเช้งจื้อปัวหยี่จอตัวเองคืออยู่จัวหูเตเฉอไทยคือมั่วเล่งจื้อรอชื่อเล่งหน้าย่อจัวหูทะเบียนประวัติบุคคลคือจื้อมั่วสถานะทางทะเบียนมั่วเป็นสื่อจีนเต้าเต๋อถอสัญชาติไทยเตาย้อนย่อจัวตัวเจ้งกรุงเทพจีนเต้าเต๋อเตาจวนเต๋อสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองหวยย้อนย่อจัวหรือลู่เสงจีนเต้าเต๋อถอเตาจวนเต๋อนายอำเภอเจ้าเลขอเชากือยุ่งย่อเจ้าเลนูฮะชื่อเหอราชการภายในนุติเนงเก่าจัวลู่เจ้าลินดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าจัวเล่งตือสังเกงโฆษณาจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เฉียวไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่คือยอขอเชยมัวเก๋เป้ารูเก๋ฉีฟางนอนรอเต่าชงเหงสัญญาณมึงเต่าเกล้ท่องเปล่าหูลู่เสียงเจ้งใหม่ยอเล่งตือสังเกงนอลอนงตัวเต่าจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เฉียวไทยเต่าลู่เสียงเจ้งใหม่จวนเต่าตุมเบอร์สุต้องศูนย์จื้อเป้อ้อช่างเจ้าศูนย์เจ้าหยี่หล่อชื่อศูนย์จั่วอ้อเปล่าเจ้าหยี่จื้อช่างจั่วช่างเต่าช่วยอีจงหน้าจื้อกุตีนิ่งจังสวดเลยเต่าเป้ายอดจวนนุตีหยี่ลูกอ้อลินดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าจั่วเล่งถือกือมัวสัญชาติไทยช้อนหนอกก้างมงสายจางจวนเด็กขอเชยกือม่วมใบสายจางขั้นตอนยงหยี่ซื้อยอดซื้ออยู่ตัวไหลเต่าเต้าเฮามงสายจางจะอยู่ยัวเต่าไปไหลบัดจอยเลยหนัวสินจัวยอดไหลบัดสายจางสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งสีปังเยงยอดไหลบัดสายจางสอแบบบัญชีรายชื่อ5สีกลางยอดไหลบัดเต่าชั่วประชามติฮาตายูปัวปุโจงกีหลงเปากีใจลี่ช่อต่อยมองซื้อยูเลยเฟ่งเต่ากีสายจางรู้เต้เชยยัวจงเลยจางย้อนเต่าเป้ใส่เตะสายจ
อีจงน่ะจะกระดิ่งจังมงสวดเลาลูกว่าอีปังรูทีมเจ้งใหม่ชื่อปังเกลาเต้งเหม่งสวดตะปูหาปังฟัวอาองPM อ้อจุดจื้อยอปูมั่วสวดตะกุญแยกขอตือหามงจัวจอหนูจื้อกุญย้อจวนเดอศูนย์อำนวยการหาตีไทยสวดตะปูปังฟัวอาองกุญย้อจวนเดอลูเสงเจ้งใหม่ดาวมงเตาจัวตุงเบอร์สุตงศูนย์จื้อเปอีอยี่ศูนย์ยี่ลูเสงเจ้งใหม่เตาเต่าจู้ใจตีไถเต้งเหม่งสวดตะปูหาปังฟัวอาองPM อ้อจุดจื้อไม่ยกขอเชยตือจื้อเตาใจเก๋เข็งจอใจกวดเหลาเตาลุนเตาตุแอปไฟดีมาช้อเหลาเนอจื้อหาเหลาจัวต่อเต้ช้างปัวเหลาหูเร่หูจอเหลาเต้ขยะเต้กินตรงขัวบลงขัวชัวอย่างมาจื้อปุ๊เหลาจื้อรอนูตีอีลูอีลินดูมงจูนูตีไปเจ้าอีลูจื้อลินดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าจัวยอเล่งตือเหลายัวเจ้าลูจื้อเจ้าเลจู้ใจเกตเช่าจูลุนเต่าสำนักงานประชาสัมพันธ์เต่าลูเสงเจ้งใหม่ลูกงอัวอีปังดูทีมเจ้งใหม่ใช้ชัวเต้ฟัวจัวอัวกัวฟัวจวดเล้าหูจื้อปูมัวปังฟัวอาองดาวนัวสูต้องจัวสร้างชัวหูติเฉาไทยดอกลูกเสงเจ้งใหม่ลูกชื่อเหอฮาลูมงอีนูไปหาอ้อรายังสอนจูไปหาเถ่าชื่อเหอจื้อเต็งจูเจ้าเต็งยังจองดูไปหาเถ่าชื่อเหอเก่าย่างเต็งจูเก่าหยี่เต็งช่างเต่าดาวช่าง AM เกอีเช้งเปล่าปัวยังเจ้ากิโลเฮิรตซ์ดาวนัวมงย่อไปลูมงสวดเลาชอกังนงเตาnhớ rong ý trong nà dự cứ tí ninh trang suốt lâu màn đậu núa cuốn bao nhà sỉnh hàng rong xa trọc cánh chân đủ số tống chua halomon đậu lúc sỉnh tranh mày tuôn giữ ý trong nà dự cứ tí ninh trang suốt lâu mà ôn đây núa chạy yếu thở ý trong nà dự cứ tí ninh trang suốt lâu cứ mình gang lưu sái hang gang lưu nông nhót số hú page Facebook mà thỏ của mê bắnกดไลค์กดแชร์ý lên ýแชร์ปุ๊บตัวเพจสวท AM ýเช้งเปล่าปัวยังเจ้ากิโลเฮิรตซ์มากูอดช่างดาวจัวไม่สวดเลยคือไม่ปังเชิงรังสู่ต้องจัวฮัลโลมงดอกลูกเสียงแจ้งใหม่อ๋อเอนูนัวเจกูหวังฮัจาชาฮตาไม่สวดเลยอยู่ลงรูกูย่ออวบพงยืดเถาปีมองจัวเถาเศร้ามาวันได้หนัวเจกูยัวช่างเต่าจัวไม่สวดเลยเต่าเป้าฮตานัวเจกูจัวกะลูกชัวจัวไม่สวดเลยเต่าหนอซื้ออ๋อเอยอฮตากูชิย่อจวนดอกสู่ต้องจัวเลยเจยัวชื่อมัวเล่งที่ลูกใจไม่เล็งสู่ต้งยอฮตาไม่มัวสู่เจ๋งเจ้งลังจือนัวหล่อไม่ดาวสู่ต้งมองชุนช้าไม่เจกูช่างเต่าจัวสวดเลยเต่าเป้าเลยหนัวเอชวนจือหนัวเจเป้มองกงกีหล่อใจอัวกีชวนจือมองดูยอเลตัวจะจื้อตัวจื้อจีจ่าจากก็ข้าชื่อวานีเลตัวจะเลนะเลจื้อจินดาตัวตันชาเลนะเลจื้อซาจื้อจงเลนะเปกูตอนชาตัวจื้อนีเลตัวจะจื้อตัวจื้อจีจ่าจากก็ข้าชื่อละลูกโคเลเตยอตาจีอาจารย์นี่เลยจื้อจินดาตัวแทนชาแต่นี่ชิงกันจะต้นชอกข้าชื่อลูกโคเลเตยอมงเลดูยอเลตัว
猪诶猪火开始来路花里的。nhớ ta cho ni chính còn cho tân cho có khá dư ra ni lệ tu ở nhà lệ na sa tự do tê lệ na bê cú mò tôn chát lô tu ni chỉ có na can đàn chôn chu lệ cứ lại lệ một tí nhỏ ni lệ tu anh thành gà cả ta lớn già chứ hai từ ta ni tu thành gà cả ta sẽ ô lô nô ni lệ tu từ yo lệ tu chẳng còn cho tôn cho chỉ một này một chữ nhìn chú lệ cứ lại lệ một tí nhon thành gà cho ni sẽ có là chỉ sẽ gà cho ni tan du ni tôn cho chỉ một này một chữ ni tu thành gà cho tôn cho sẽ chỉ là tu tổ la la yu le na le zu jin da de dan cha ni jing gan zhe dan zhuan zhu le gu lai le mo ti nya jan le cha ni sa ga ra la chi sa o lo no e ni jing gan zhe dan zhuan e ni mo kan ja lan lu lan ru to gan ji zhe dan le gu e le ti te nhớ cả chú ele cứ ele thì lo nọ ít lo cả tê lo lo si cả la lo ru chi hu ni le tu ai chẳng còn cho tôn cho chỉ một này một chữ tên gạo cho tôn cho ni một bún chặt lên tu cả ba số khó khăn chỉ cho lệ cứ ele chữ ele cứ lệ thì tê nhớ cả chú ai chẳng lệ cứ ele thì lo na pro cả tê lo ni chạy luôn rồi chỉ bu ni lệ tu thành gà cả ta lớn nên giờ chỉ hai từ ta ni tuôn thành gà cả ta sẽ ô lô nô ni lệ tu cha lệ cứ lệ thì ni chỉ ta gà cho tên cho tê khi ni yang gà cả là nên po tê ni ya mo cha mo la nhô ni ya nè từ ta nên ni ở ý con nè chỉ là dù ý chỉ mua lỡ che mò ni tuôn thành gà cả ta sẽ ô lô non thành gà cả ta lô nên dạ chỉ hai từ tên thành gà cả ta từ cha có một tổ sự kinh chú ni lệ tuôn thành gà cả ta lô nên dạ chỉ hai từ ta lệ na lệ chỉ can ta từ tên cha lệ na nhớ là lệ na sa chọn thu chỉ cho tê lệ na bê cú mò tôn chát la tu ni chính gạo cho tên cho lệ cứ lệ mò tí chu lệ cứ lệ tí ni chỉ tên gạo cho tên cho tê ni khi yang cả cả mò tổ là nên po tê ni tô cha mò là cha e ni ya na ít tu mi nhô e ni chỉ bu khai mò lo nhớ nè si là du có gì cha ở lên mò tôn rồi sát cha nè lo lên tu cha lệ chữ ni sẽ có là chỉ sa lo no ni to cha lên to cả ba số là từ to cả to hai chân gạo cho tên cho ta min thành gạo cho tên cho lệ chữ chỉ can ta tờ tên cha ni lớn lớn min thành gạo cho tên cho là ni chỉ ya nè
天你只要那一个小眼诺的你只要半个着灯着情那一个天你要对眼một lần cho lý只半成个着灯着理解那一个你要来自己打的单车你了明成个着灯着落对了你把之前那一个看来自你在两个干巴说了都到个灯单独用个着灯着你天也在那么拉一你给呀少呀努的嘞只要半个着灯着情某一嘞只能在个着灯着保罗的了嘞自己打的单车的你家之前那一你嘞多看嘞只你还是来有可以单独你干着灯着你而已来你是来有可以在你而来了诺的你也在来着干巴说来都当着嘞个嘞的但要干两个着灯着的你那一个马的梦境落来自你红干着灯着那一个错你嘞都看来自你在land着干巴说来都都等干着灯着你那里少眼诺一个嘞自那一个马的梦境把嘞不正干着灯着那一个找的你听呀了过来西呀ส่วนซื้อหนัวใจกุยมัวอีร่างโลเป้าคือหาโซนดอกจอปังฟัวอาองPM อจุดจื้อจะหลุดถังจัวสวดเหล่าเตาเป้ามาจอปังฟัวอาอง PM อจุดจื้อหนึ่งกุยออีขอเต็งเหม่งคืออัวจัวอยู่ลุจีมัวเต็งเหม่งเตาเนอมายอหัตาอยู่เป้าจูจอปังฟัวอาอง PM อจุดจื้อหนัวเหล่าหนัวเจมัวเป็นสื่อคือยัวตีท้ายเตาอ๋อมาจอปังฟัวอาอง PM อจุดจื้อเนื้อยออีจอคงคือมีเกิงเกาเลยมั่วคือยังเล่นดอกอ้อจุดจื้อไมครอนเสืออ๋อเอ็งนึกมั่วเป็นสื่อคือยวงกลางจัวหูอยู่ลุจีดอกกี้อ้วปังเตามาเท่าคือหนึ่งกลางมงจวนดอกอยู่เขาเช่าอ้วปังเหล่านัวเจเนื้อยัวมงเจออยู่จอศูนย์ช้างเนอมาอยู่อ้วจัวมั่วเต็งเหม่งจัวหูอยู่ลุจีเจ้าเลยหนัวย่อยัวมั่วเต็งเหม่งจวนดอกจอกังมอระบบทางเดินหายใจหลอดสุยอนดอกเขาเช่าคืออ้วปังยัวเต้าใจจอกังมอปอดอักเสบโรคหลอดเลือดอักเสบเรื้อรังโรคถุงลมป่งพองหาหยงกูหลอดซื้อยอยัวอวบปังยัวหาหัดเจ๋งเต้าใจจอกังมอหอบหืดหาอ๋อหาจือตังในหนัวซื้อหัดเจ๋งยัวมั่วเต้งเหม่งจวนดาวจอกังมอโรคหัวใจหาหลอดเลือดหาอ๋อหมามั่วเป็นสื่ออ้วจัวอยู่ลูกเขาช้าหัวใจไวเฉียบพลันเต้าเนอยอดจวนดาวอยู่ลูกเขามัวมาหาเจ๋งอ้วจัวอยู่ลูกเขามัวเต้าใจจอกังมอโรคเยื่อบุตาอักเสบอัวจัวเนื้อจ๊อจ้อห้ามอมอหาหัดเจ๋งอัวจัวอยู่ลูกเขามัวเนื้อลาหลอดสยออักเสบเต้าหาอ๋อยอดจนได้อยู่จอตังก้ายอตาเนื้อจอฟัวจัวกาเข้าใจเหล่ายอตานิโลเบาจัวอยู่จองก้ามาอยู่อัวจัวจอเต่าห้าเติบปอจอเต่าห้าอ๋อมาจอปังฟัวอาอง PM อจุดจื้อกูยออีลูกเขาเป่าคืออัวจัวมั่วเต็งเหม่งจัวไปรุ่นจอจีนดำดาวเกอมาชดเล่าชื่อปังอัวจัวจอปังฟัวอาอง PM อจุดจื้อหนัวเจอจอเต้ายอชื่อกงเตจื้อช้อหลังเต้าหลังเหลอจัวต่อเตหังร
rống lo suy do lính từ cứ yếu lối tê mà yếu trụ tàu oan nèo can phai chuan đợi dù do tê tua rồng chứ chó bố mong kỳ cho tọt tê hàng rống hạ oan tê cứ yếu lối tê dễ yếu trụ tàu thó ký cho chài đợi gió nụ chứ bố oan tê cứ yếu yếu lối tê nữa bảo linh núa sư chế mua bánh sử cứ yếu ua chua chó băng phô a ôn PM ở chuột chứ chờ giờ tao lợi nữa chế thọ ký cổng tên đợi mấy suốt lơ há ó chế của cô cho lụt thằng kha chua bấy ý chồng nạt chứ cứ tí ninh chàng suốt lơ tao bao lê núa ê chuôn giữa núa chế của yếu cho cáng lùng mua chó ký lo gì chua bấy suốt lơ tao cổng ký lo gì ua kỳ chuôn giữa mong mà cụ tu chỉ tàu nhà cụ lo trâu có chi chỉ tàu đã chỉ lo trâu có sai có lo tiền lúa chỉ mua tu dúa lo tiền rau chỉ mua tu sau vì lúa xanh tia của chúa của mình lúa muôn xanh qua lúa chỉ bù lúa muôn xanh rong lúa chỉ bù thà có của ninh chê yếu tung kinh yếu má yếu vui cho chê lo mang chỉ cho hậu ninh lúa tê bó đinh lúa chỉ san chia chỉ mua bó nia mu ta y xì muôn xanh qua lúa chỉ bù lúa muôn xanh rong lúa chỉ bù thà vì có của ninh chê yếu tung kinh đua má yếu vui cho chê lo mang chỉ cho hậu ninh lúa tê bó đinh lúa chỉ san chia chỉ mua bó nia mu ta y xì cho chê lo mà chỉ cho hậu ninh cha nó bó đinh có thia chỉ thâu cha loa mua sầu cho mùng cơn qua ni ya yong no ja ni ya pe lu nia lo chi lu xiong e cha ta nia lia mi chua du e nia lia mi chua sai mong địa to e xiong lo ni ya pe nia lo chi xiong e cu mi lòng tu lành
正月你母口当主是娘为老大米头老诶乡那里。要陪路年老几路乡诶，长大年连米脚路诶，年连米脚老。山木天转诶，乡那里要陪年老几乡诶，古米郎都能。正诶，你母口当主是娘老大头端我么？你呀，一家千年老千。乡诶花到西呀哦家多诶，你的妈妈老对妈老，这地道诶乡那古米郎都诶郎长给大多多大。唱诶，你妈妈古米年郎才先的军高理论呢。唱米豆老村米来老么，千年老千乡诶活到，虽然我家多诶，你的妈妈老对妈老几的菜诶乡老。古米郎都诶郎正给大多单唱诶，你妈妈古米年郎，彩路线转高理论你莫诶站米找米到了。这老中诶路米线米就对娘梦路带我们。你呀，一种那家女要陪路年，老几路乡诶，古米郎都郎中诶，大多多大。唱诶，古米年郎才山梦见古米郎都诶郎，正诶找狗做米苏给诶，一做米苏干诶，你天梦汤杯。拍着路上说老着路上满眼天单长梦着狗的天能，梦着站哎对举把古米郎都能中哎老，娘好对哎长老前天单长好路米完。路米这米在秋节你怕个说都只把古米郎都能，正老娘好对出个古米郎都能正来。米豆太老大米豆多古米年郎才满堂高脚。这老端诶，普贝老路米这么诶，老错干错诶，扎人油。说声音呼老我家的对你家个到诶，都知那古米郎都能。正诶老路米说诶，你我照顾米年郎才米节，结果么诶老头个说诶，我照顾米年郎才一节老。朝边朝诶，你我照顾老少个说么，像那古米郎都能。
trong chỉ đã đua tua ta cho cú mi nhẹ lòng say mù che cú mi lòng tu lòng trong cho cậu gió mi su ca yi gió mi su cây che ta cho thông bờ cho lu mi gan đủ nó che mong cho mi liền thiên mi tây tư chỉ bỏ cú lòng tu lòng trong lò nhớ khó tư cho lò che tan cho hậu lu mi và lu mi chỉ mi ca và chỉ tăng lò mà che ta tư chỉ quan che ta mi già mi chơi ye ni che ca to tư chỉ bỏ cú mi lòng tu lòng trong lò nhớ khó tư chúa kia cú mi lòng tu lòng trong lu mi khâu chỉ lò lại lu cú cho cú mi nhẹ lòng say ngoan thong câu cho lò nhẹ hà chân chữ cả lời cú mi lòng tu lòng trong lò tu hôn xe cũng mi nhẹ lòng say cha lại giàu xuân sinh nhân hu lo qua cha địa tê ni cha cả to tư chỉ nó cú mi lòng tu lòng trong lo hay lo cho cú lò có rong lu xe cú mi nhẹ lòng say ni qua tu mi dệt chỉ qua hoa lò rừng lì nhẹ cũng mi nhẹ lòng say dần xa lò qua cho cũng dần cạnh tu lu xem họ nì ai trong nó cũng mi lòng tu lòng trong chỉ đã đua tua tan cho mua cho mong xin đỏ chỉ xin đỏ đua trao đại mi tê tiền cho tê tu tiền nòng nó chế yo chỉ đua lu bê chỉ mùa lo cho lúa hu trong nó nỉ yo pê lu nè lo chỉ lu xong cũng mi lòng tu lòng trong đã đua tua tan cho mua cũng mi lòng tu lòng trong cứ mong xin đò chỉ xin đò đua cho đại mi tê á lùa cha tê á xoa chỉ mi nòng nó chế yo trên đua lu bê chỉ mùa lo cho lúa tuổi chế chỉ xe nhỏ lúa nó sâu xin địa tê nó luôn gì chùa tiền nòng nó chế yo trên đua lu bê chỉ cho lúa mùa chế chỉ xe lúa lại li nó sao xin để tê nó lò luôn trên tông lại mưa gió mi kinh chúa cho lò qua cứ chia thiên lu tàu hay trâu bê y rằng trong mi bọn chúa nhỏ trâu lu mi ban đủ nó sáng đời lò cho nông chế chỉ xe nhỏ loà nó mơ
non đây chạy plư tư lao ta rong lên nó lưu qua mùa tranh lo cho mò vì câu tranh lưu có sa chỉ cho hai đi yo yo giàu cơ lưu nên đời nó thâu thế lòng chỉ chúa xa cho có thể cố thấy cố lưu không lo từ chỉ giờ chỉ lỡ là thế tia nhẹ mu nhẹ thì chỉ mơ lỡ chia muốn gì tia cũng mơ lấy cho không muốn giờ đi có lưu xin chờ sẽ bỏ mỗi thứ ai có trong xin tia cũng mơ lấy cho sự yên chờ đi có lưu xin xa sẽ bỏ mỗi thứ ai có cần chiều thôi cần nó thì chủ yếu đâu lúc có muốn sinh mơ cho kiểu đã có thiết cố thì thơ cho cái sự lưu thì yo lo sau lên nó chỉ muốn huệ yo cho trong lệ khu yo theo mỗi nỗi ai có tròn gió gió có một trái bát thêm bông thu thì lên thì cũng mơ lấy cho không muốn giờ đi có lưu xin chờ sẽ bỏ mỗi thứ ai có trong xin thì cũng mơ lấy cho sự yên chờ đi có lưu xin xa sẽ bỏ mỗi thứ ai có cần chiều thôi cần nó thì chủ yếu đâu có muốn sinh mơ cho kiểu lúc đã có thiết cố thì thơ ta lên nó là xưa tôi hoa bao trắng là thứ chỉ do có sự bây chỉ giờ chỉ ra thiệp lo thôi lúc nên chẳng ngu chi đón chi thiệp cũng mơ lấy cho không ngủ giờ đi có lưu xin chờ sẽ bỏ mỗi thứ ai có trong xin thì cũng mơ lấy cho sự yên chờ đi có lưu xin xa sẽ bỏ mỗi thứ ai có cần chiều thôi cần nó thì có thể cố thì thơ ya lo lăng tu cha cha mi thế tuổi
tua trồng thu nó đi nhỏ lờ lùa nó e yo tua chi yo lù chia lia bỏ ma yơ xua tu kinh gò chi chế cả thu lò sa na kia cú nhà lăng xe linh ta tơ lờ yu yo cho nè tỏ yo chi lăng tu ở nè cha ta mi tê tua trồng thu nói nhà đi nhỏ mù lờ lùa nói yo tua chi yo lù chia lia bỏ ma yơ xóa lò tu ghi cha y cả thu lờ tê nhà sĩ ru chi chế cú nhà xe linh ta tơ lờ yu yo cho lờ nè ao lúa lằng tu nhà giấy lúa lằng tu nì cha đỏ tơ xóa những tí lờ tua cho cha mi tê tua trồng thu nó chê chế cú nhà lằng xe mi phong xa lò tao chi mò vơ cứ lúa lò tao chi tao e lằng tu chi mò xa lờ lò chế vơ mò xa ta lờ tê nha chi tia e lằng tu bơ li lo cho buồn đàn tao lo so so cú nhà lằng xe nó lu tiền chỉ lo qua mua bao chỉ lằng tu nì cha đỏ tơ xuôi những cho nè cha mi tê tua trồng thu nói chế cú nhà lằng xe mi phong xa lò tao chi tao cứ lo tao chi mò chế lằng tu chi mò xa lờ lò chế mò xa ta lờ tê nha chi tia e lằng tu bơ li lo cho buồn đàn tao lo so so cú nhà lằng xe nó lu tiền chỉ lo qua mua của yo chi lằng tu nhà giấy lo lằng tu nì cha đỏ tơ xóa những cho nè cha mi tê tua trồng thu nói chế tỏ xa chế xa lý dụ chớ kỳ chế tí nhà lờ trụ trắng lò cho đi tía y chế cha mi tê tua trồng thu nó chế cú nhà lằng xe mi phong xa lò tao chi mò cứ lúa lò tao chi tao e lằng tu chi mò xa lờ lò chế mò xa ta lờ tê nha sĩ tia lằng tu bơ li lo cho buồn đàn tao nó cho lo yu rò trơn đua xa chỉ lằng tu nì cha đỏ tơ xuôi những cho nè cha mi tê tua trồng thu nói chế tỏ xa chế xa lý dụ chớ kỳ chế tí trụ trắng lò chua đi tơ y đỏ tơ cho nè cha mi tê tua trồng thu nó chê chế cú nhà xe mi phong xa lò tao chi tao cứ loan tao chi mò y lằng tu chi mò xa lờ lò chế mùa xa ta lờ tê nha sĩ tia chê lằng tu bơ li lo cho buồn đàn tao lo yu rò tru nuốp lơ chê chế yo rong ta là sân
ý trong nà giữ cứ đi nên trang suốt lờ lúc sư hơi yếu tăng lờ dây cũ ở trong đau cho mấy suốt lờ cứ mấy băng chân gàng sự tông chua hà lù mong đợi lúc sành tranh mày hà mấy cú lùn thu của nhỏ ủa phong dư thảo bí lù chua chua thảo sao lúc sư hơi yếu tăng lờ dây cú yếu sao sự tông chua chơi cha lên núa lờ sư bây lên mảng giọt cáng lù xuân rứt lùa chua thảo lúc sư hơi chứ tính chu trao tính ha cậu香tính chu cậu dị tính nhỏ chua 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 nu em nu nua dây yếu sao sự tông chua chơi cha lên núa lờ sư thọ chua quả mấy chua chua lên chua tù chuẩn dư châu kín nó cáng nhỏ rồng suốt là
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 6 นาฬิกากับธราวุฒิวิชัยดิษฐ์ครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้ง6จังหวัดภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับเลือกตั้งทั้งทีต้องไม่ให้พลาด3 สี 3 บัตรเข้าใจให้ครบก่อนเข้าคูหาสีเขียวเอาไว้เลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตสีชมพูเอาไว้เลือกพรรคเลือกนโยบายที่คุณชอบและสีเหลืองเอาไว้ออกเสียงประชามติ1 เสียงของคุณมีความหมายต่อประเทศจำสีให้ได้ใช้สิทธิ์ให้ครบ8 กุมภาพันธ์นี้ออกไปใช้สิทธิ์พร้อมกันอนาคตไทยเริ่มจากการเลือกของคุณหากเปรียบประเทศไทยเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดมายาวนานอย่างรากแห่งขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมลำต้นมั่นคงยืนยงยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์มาร่วมกันตั้งปณิธานทำความดีสร้างความรักความสามัคคีแทนคุณแผ่นดินเสมือนรดน้ำใส่ปุ๋ยให้ต้นรักประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขรักษาเอกราชและอธิปไตยไว้ให้เติบใหญ่และงดงามแสงอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองหม่นก่นร่ำให้พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุกชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนจากธนาคารบัญชีคุณมีความเสี่ยงกรุณากดลิงก์ยืนยันด่วนระวังข้อความแจ้งเตือนจากธนาคารบอกว่าบัญชีมีความเสี่ยงถูกอายัดหรือบอกว่าคุณได้รับรางวัลอย่าเพิ่งคลิกนี่อาจเป็นฟิชชิ่งกลโกงออนไลน์หลอกให้กดลิงก์หลอกเอารหัสผ่านและเงินในบัญชีธนาคารจะไม่ขอรหัสผ่านไม่ขอข้อมูลส่วนตัวทางลิงก์จำให้ขึ้นใจรู้ทันฟิชชิ่งคิดก่อนคลิกตรวจสอบก่อนโอนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้ง6จังหวัดภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงช่วงวันที่18ถึงวันที่22มกราคมนี้นายธีรพัฒน์คัชมาศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เปิดเผยว่าจากการติดตามสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจากกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือช่วงวันที่18ถึง22มกราคม2569โดยช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาเป็นช่วงที่ระดับน้ำทะเลหนุนสูงและคาดหมายว่าจะส่งผลให้เกิดสภาวะระดับน้ำล้นตลิ่งและระดับน้ำในแม่น้ำคลองอาจเพิ่มสูงขึ้นอาจไหลเข้าท่วมบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำและลำคลองรวมถึงชุมชนนอกแนวคันกั้นน้ำและแนวเขื่อนชั่วคราวบริเวณที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวรหรือแนวฟันหลอโดยมีพื้นที่เฝ้าระวังในพื้นที่ภาคกลาง6จังหวัดและกรุงเทพมหานครได้แก่จังหวัดปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามและสมุทรปราการปภ.จึงประสานแจ้งพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังและขอให้จังหวัดประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงช่วงเวลาที่น้ำทะเลหนุนสูงพร้อมแจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคเอกชนที่ประกอบกิจการในแม่น้ำและลำคลองรวมถึงประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมแม่น้ำและจุดเสี่ยงที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดจนจัดเตรียมเครื่องมือเครื่องจักรกลสาธารณภัยและทีมปฏิบัติการเข้าประจำพื้นที่เสี่ยงให้พร้อมเผชิญเหตุและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทันทีจุฑามาศรักษาพันธ์รายงานกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเพิ่มปฏิบัติการฝนหลวงสกัดฝุ่น PM 2.5 ข้ามแดนและเตรียมเปิดปฏิบัติการในช่วงเวลากลางคืนหากสถานการณ์ฝุ่นยังวิกฤตนายราเชนศิลปะรายะอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเปิดเผยว่าจากการติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงพบเกินค่ามาตรฐานเกินกว่า 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรในหลายพื้นที่จึงสั่งการให้เพิ่มปฏิบัติการฝนหลวงทั้งจำนวนเครื่องบินและเที่ยวบินโดยใช้เทคนิคเจาะชั้นบรรยากาศและโปรยน้ำแข็งแห้งซึ่งพบว่าสามารถช่วยลดค่าฝุ่นได้อย่างชัดเจนนอกจากนี้ยังมีแนวทางในการวางแผนปฏิบัติการ
ในเวลาบินกลางคืนเพื่อสกัดฝุ่นที่มักเพิ่มขึ้นในช่วงค่ำสำหรับจุดความร้อนจากประเทศเพื่อนบ้านและในหลายจุดรอบนอกกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะพื้นที่เกษตรกรรมขอความร่วมมือประชาชนงดเว้นการเผาในเดือนนี้เพื่อลดฝุ่นในเมืองหลวงโดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรยืนยันว่ามีความพร้อมทั้งเครื่องบินศาลฝนหลวงเจ้าหน้าที่และระบบตรวจวัดคุณภาพอากาศจะติดตามสถานการณ์และปรับแผนการบินตามความเหมาะสมชวนันท์มาลีรายงานกรมควบคุมโรคแนะนำประชาชนดูแลสุขภาพป้องกันฝุ่น PM 2.5 และใช้เครื่องทำน้ำอุ่นอย่างถูกวิธีเพื่อให้การท่องเที่ยวเป็นไปอย่างปลอดภัยนายแพทย์มนเทียนคณาสวัสดิ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิลดลงและมีการรวมกลุ่มของประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากส่งผลให้โรคระบบทางเดินหายใจเช่นไข้หวัดใหญ่และปอดอักเสบมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในเด็กผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวจึงขอให้ประชาชนใส่ใจดูแลสุขภาพตนเองการท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างความสุขและกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ไม่ควรละเลยเรื่องสุขภาพขอให้ประชาชนเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางพักผ่อนให้เพียงพอดูแลร่างกายให้แข็งแรงสวมเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศหมั่นล้างมือสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในสถานที่แออัดและหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการป่วยนอกจากโรคติดต่อแล้วประชาชนควรให้ความสำคัญกับสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ซึ่งในช่วงนี้หลายพื้นที่ของประเทศมีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานจึงขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลคุณภาพอากาศอย่างใกล้ชิดหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงที่มีค่าฝุ่นอยู่ในระดับสูงและเลือกใช้หน้ากากป้องกันฝุ่นที่ได้มาตรฐานนอกจากนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นในที่พักโรงแรมหรือโฮมสเตย์ในช่วงอากาศหนาวขอให้ประชาชนใช้เครื่องทำน้ำอุ่นอย่างถูกวิธีเพื่อให้การท่องเที่ยวในช่วงอากาศหนาวเย็นเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและปลอดภัยผลิตนาฏขวัญแสนสุขรายงานจบข่าวธราวุฒิวิชัยดิษฐ์อ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 7 นาฬิกาครับติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.thวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลพระเสด็จสู่แดนสวงไทยทั้งปวงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์ This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. We, the collective voices of Radio Thailand Chiang Mai, join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. Wanu lisu shi Tami kunewa jama amusa Nima aku tili sango Wanu watsuma aku Pfama Ku watu wama tili shikwali pudu Tami kunewa jama Wanu lisu shi za khwazapu Ama he Taho lila tili Nima jaja Nima tili sajangoรากฐานสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจที่เหนียวแน่นของคนไทยในเวลาที่เกิดวิกฤตทางการเมืองพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวก็ทำให้เกิดความสงบและช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานให้กับคนไทยก็ทำให้ผู้ที่น้อมนำมาปฏิบัติมีภูมิคุ้มกันและไม่เกิดความเสียหายพระปฐมบรมราชโองการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงห่วงใยราชเสมอสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติรัฐบาลไทยประกาศสงครามสแกมเมอร์รัฐบาลจึงได้ประกาศสงครามกับสแกมเมอร์ในฐานะที่สแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติและในวันนี้ผมก็ได้ใช้โอกาสนี้มารายงานความคืบหน้าและเน้นย้ำถึงสิ่งที่เราต้องร่วมกันทำต่อไปรัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้นมาโดยมีผมเป็นประธานด้วยตนเองเพื่อให้ทุกหน่วยงานทำงานไปในทิศทางเดียวกันเราได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่าง 15 หน่วยงานหลักทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนสถาบันการเงินเพื่ออุดช่องโหว่ทางการเงินและตัดเส้นทางเงินของกระบวนการอาชญากรรมเหล่านี้ให้สิ้นซากรวมพลังคนไทยต้านภัยสแปมเมอร์นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแค่3 ปีความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง 94,000 ล้านบาทหรือเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาททุก1 ชั่วโมงเราเสียเงินกว่า 3.4 ล้านบาทให้กับมิจฉาชีพออนไลน์โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหนอายุเท่าไหร่สถานะทางการเงินแบบใดหมอพ่อค้านักธุรกิจนักเรียนแม่บ้านข้าราชการเกษียณทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอและวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรักเพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบขาดสติหรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไปอย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียวลิงก์เดียวทำให้โจรยิ้มกว้างวันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกันสร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรักและตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อจากศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าพัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทศิษย์ป่าคารโดยมูลนิธิรักป่าน่านนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานนามนันทศิษย์ป่าคารอันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่านภายในประกอบด้วยห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9แสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระผู้ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดินและต้นแบบของความเพียรรถพระที่นั่งอนุสรณ์แห่งการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทยพิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่านความทรงจำของอาคารหลังเก่าและการอนุรักษ์สิ่งสำคัญของเมืองน่านเทคโนโลยีกับมนุษย์จุดประกายความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรมในอนาคตน่านซิมูเลชันแนวทางจัดการขยะที่ยั่งยืนเพื่อตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมห้องสมบัติน่านย้อนรอยสู่อดีตและความรุ่งเรืองของนครน่านผ่านเงินตราเครื่องเงินและผ้าทองเปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์มาร่วมอนุรักษ์สืบสานสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่านคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจเสียงของท่านมีความหมายต่ออนาคตประเทศการเลือกตั้งคือโอกาสสำคัญที่ประชาชนจะได้ร่วมกำหนดทิศทางบ้านเมือง
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งปี 2569 เลือกคนดีเลือกผู้แทนที่ตั้งใจทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนบดีปล่อยให้เสียงของท่านเงียบหายเพราะประชาธิปไตยเริ่มต้นที่การไปใช้สิทธิ์ร่วมกันไปเลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงกันวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 8 โมงเช้าถึง 5 โมงแลงใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่ออนาคตของประเทศไทยนี่รู้กันไหมสิทธิบัตรทองหรือบัตร30 บาทเป็นสิทธิหลักประกันสุขภาพตามกฎหมายที่ช่วยคุ้มครองคนไทยทุกคนให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่จำเป็นโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครอบคลุมทั้งการรักษาพยาบาลการป้องกันโรคการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์เรียกว่าช่วยให้คนไทยอุ่นใจกันเลยทีเดียวสอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช1330ทุกครั้งที่ใช้สิทธิบัตรทองหรือบัตร30 บาทอย่าลืมพกบัตรประชาชนเพื่อยืนยันการใช้สิทธิไม่ว่าจะไปรักษารับบริการป้องกันโรคหรือบริการอื่นๆสำหรับเด็กเล็กที่ยังไม่มีบัตรประชาชนใช้ใบเกิดแสดงคู่กับบัตรประชาชนของผู้ปกครองง่ายสะดวกรักษาได้ทันทีสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช1330น่ารักถึงมาปีใหม่ซื้อจีนช่างมังโงมันยาคณะรัฐมนตรีไงมีมติยากกว่าอยู่หัวเรามองเมื่อเหือนยากุลาซื้อหาหนีซื้อกูยังไงยิ่งคงอยู่ตรงนี้โฉดซื้อฉีกว่ายาไปรับมองเมื่อเหือแก้ไขปัญหาไงสถานะอาทิตย์เหือสัญชาติไงเอาถ้ามีคนเนี่ยว่าจะส่วนไงอธิบายที่ยากกฎหมายถือว่าไปรับมองเมื่อเหือไงมาตราที่17ไงแห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองไงพอสองมันอยากให้ญี่ปุ่นอยากให้หนีตัวอยากหนีซึ่งหนีกว่าไงเท่าว่าถ้ามีคนเนี่ยว่าดูแลโซอาทิตย์เนี่ยคือมันจะจางเป็นยังไงอาทิตย์เนี่ยว่ามีทะเบียนประวัติคือถูกต้องอยู่ไงอาทิตย์แบบว่าสารว่ายื่นขอสถานะไงคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายจะดียินหน้าบ่ดงอาทิตย์ทยากฎหมายถือว่าไปรับมาเป็นไงมาตราที่7ทวีไงแห่งพระราชบัญญัติไงสัญชาติยึดขวงงไปเฮอพศยังไง2508ไงเอาถ้ามีคนได้ว่าเฮตาซุงโงไม่ยังไงอาทิตย์นี้เฮอาบามันก็จะเฮอามาไงเอาว่าอยู่ในทะเบียนประวัติบุคคลไงอธิบายว่าไม่มีสถานะทางทะเบียนมาจุบเฮสามารถยื่นขอสัญชาติไทยที่กรุงเทพมหานครไงยื่นที่สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองไงอธิบายเราส่วนต่างจังหวัดจะจุบเฮว่ายื่นต่อในอำเภอตานภูมิลำเนาไงปีขวานวลแล้วก็จะบอกว่าอำเภอยี่ที่ยื้อชองไงยื้อเวลาโง่ไม่ยากว่าเวลาใช้กันยาขนาดถี่เนี่ยขวานยี่หนักกว่านี้สิไงอันเดียบเฮนี่มีกับปุ๊กขวานยี่ที่น่าเหี้ยโชฮายี่ซึกูยังไงยึดโขยี่ตัวเหี้ยโชซึกูกว่าเสือทีนี้ยื้อชองง่าทำมาปีใหม่ซื้อจุดเช้าว่าเช้าข้าได้เชียร์ขวาบุกอามาสนใจลงโฆษณาทาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่เอาสถานีวิทยุของมันยังยี่เสียคือคือเสืออาทิเยยี่สัญญาว่าคือหุยยาคือยิบเป้งเที่ยวพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ยังอาทิปัญญาอามาสนใจลงโฆษณาอยู่ช่องบัญญาติดต่อที่สวทเชียงใหม่ยิบเบอร์โทรบัญญาคือ053-276-068อาทิเย092-246-8579ชาว่าบราวัฒมาปีใหม่อาทิตย์ซึกตาจิงชมองเป็นยังไงอามุสาจังหวัดเชียงใหม่ค่อยจะมาปีใหม่ปากไก่ฝรั่งที่5ที่นี่ของพวกค่อยยังว่า5ซาซึที่นี่ซึ่งไอ้คนอยู่ตรงนี้โฉดซึกูกว่ามาคืออาตุทัดชูดงกับปากกับเมียนเดสพิอาลุมีโดขยันรัวชุบดงจัดสึกความแบบดิต้มดงอาตุทัดชูบดงอาทิยาวพื้นที่ลิตัวจางโง่เป็นยังก็ยาระบบไฟดีค่อยนี้มาอนุญาตอยู่ไปคือมาคืออาตุทัด
โชว์ง่าที่ยังปีความว่าตุ๊ดสองมันยังฝ่าฝืนยังคือกลุ่มหมายละชัวยาชัวยาโซโรงที่บ้านมันยังมาตุ๊ดชัวตุ๊ดเบียร์พะมัวงมันยังเอาโทรแจ้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหมอกควานที่ยังคือฝุ่นละอองมาคือจังหวัดเชียงใหม่ยี่เบอร์โทรโง่เป็นยัง053ที่นี่112808หรือมาโง่เป็นยังสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ก็ยินดีปีมากทีเดียวประกาศยี่ฝรั่งอันนี้ประกาศมาก็ตะวันเลยยินจะหลอกฝรั่ง
เสียว่าบุลาควาอามซาอาวลิซุงโอโดซึตขวาเปลาวงาอาวลิซุงโอโดจามังโอมัญญาโดกุญญาธาจิมหมายดังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดใช่ไหมว่าโดยจะถ้าวิทยุว่ามือจามังโอมัญญายี่ระบบญา AMยิ่งครึ่งความถี่โงปัญญาที่ตัวลี่ยาสิจือโฉเฮกว่าจูเนี่ยเฮตัวหลังในแนวปัญญาเฮโฉมุขวานีจีโมติขวาตัวที่มุร้อยเนี่ยนีมุขวานีสามโมงนาทีเนี่ยขวานีนาเนี่ยเจอที่ตัวจะที่ท่าวFacebook ยี่เพงว่าเฮสวทจุเยียเชียงใหม่AM 1476กิโลเฮิรตซ์เนี่ยFacebook เฮที่ตัวน่าง่าอาวลิซึ่งงงไม่ใช่คือนาทีเนี่ยขวานีนาเนี่ยสังทีเนี่ยมาคือนีขวานีเวลาดงงานี่เมทีเนี่ยงงไม่ใช่งาอาวลิโซอาบางไม่ใช่คือสติหานีจิโกเนี่ยนี่ไม่ถึงมาคือฟูเนี่ยงยิโคนี่โตนี่จิโชโคอาวลิโซอาบาอีเห็นเนี่ยแบบว่าเขาพาราทีนี้ตัวเนี่ยยังกะบ่ลงอะไรแบบว่าไทยอาบางมันยังไงที่กระโดดแบบว่าขวบฟัวอาบาแบบด่างงานนี่ไม่ถึงยังแบบที่ห้าเสื้อสียังไงนี่ไม่ถึงยังแบบหนาโฉยังถึงยังมังยี่ขบแบบนี่ตรงไหนโฉชื่อกูขวดที่เขามังงที่นี่เขาชอบแต่มาปีมาซึ่งจริงใช่มังก็ไม่ไงเมื่อสัปดาห์การเทศพูดดูแล้วมันยังเมื่อช้าที่บ้างไม่ไทยยามาสาจังหวัดเชียงใหม่ว่านี่ปากไก่ฝรั่งมังมากับปากกามีอาตัวถัดโซบดงวนมีจะโซมาแบงปีขว้าวนมีจะโซตัวปัจจุบันสุพรรณมันเลยปีขว้าโนกว่าสมาชิกที่สหกรณ์เกษตรวัดดูแลงวเป็นยังเจ้าความตัวเชียวรัฐบาลว่านี่โครงการเชื่อถึงมาเกลังว่าอะไรก็มาว่าที่เล็กหน้าปรงวิสิคือตุดไตหน้าปรงชิบุรุษว่าตุดสองปรงที่เป็นยังคือชองมาคือได้มีการปกครองยังว่าหาสัตว์สิ่งนี้คือตัวตัดสุดที่เจนเตอร์ฝรั่งทำมาคือจู่ที่เวลาคือว่าที่ปากเกอเป็นยังที่แบบหลังที่เห็นบางคนเป็นยังบัดที่มาคือหนีฮะเห็นยังมาคือยังเจ๋งเวลาเนี่ยแปลไม่ค่อยยิงมันคือหัวมุดสงัดกูที่มาคือว่าถ้ามาเลือดใต้ยังมังรัฐบาลยี่โหโซเสื้อมัง
อันนี้บ้างว่าสัญชาติไทยจูโซว่าสุมาเฮงอ่ะมาคือทำไม่ดีงานกูถึงมาคือยิงยี่ที่เลยใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะงานนู้นอยู่แล้วก็ด่าไปคือยิงว่ายิงใช้สิทธิ์ง่ะกูถึงมาว่ามึงไม่เคยงวิบัติเตะชกงยี่เวลาไปคือเนี่ยแปะมุขวันเยอะมือคือหัวมดสิเลยเลือกตั้งหน้าบ้างถึงมาแจ้งเตยเช้าวันช่วงนั้นมาสั่งว่าเป็นกลุ่มมิชาชีถูกมาคือใช้ Facebook ยี่ปองฉาเงี้ยว่าห้องพัดไงอีตาโกกับเบกับกวาดูยึดทัวกับเบมาคืโฆษณาคือยิ่งกว่าเสียงยูเบียคือเบียงเบราคาเป็นอย่างยิ่งเสือคือผีอย่างที่เดียคือโปรโมทยังไงที่ยังไงที่แบบว่าปีขวามากับเบกับกวาสูงอีตาโกควาจังเป็นยังไงมาคือที่เนี่ยลำมาลาวางเย่ว่ามาจำมาเบอร์ดิเจ้าโนยี่ข้อมูลแต่กับกูเนี่ยแต่กับเชี่ยยังไงทำมายี่โรงแรมมันก็จะคือยี่โฮมสเตย์หรือยี่บริษัททำมาสุดจอมาคือไงโทนันยี่ที่นี่คือบาลาบคือไงว่านั่งงานยี่คือกับตัวเนี่ยคือข้าวเฉยของไงแต่เป็นไงมาคือไงแล้วมาละวันยังไงมันจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพแก๊งคอร์เซนเตอร์เป็นไงที่ชื่อสาเนี่ยคือรับจองที่พายามรับจองกว่าทัวร์กับเบี้ยมาคือไงมาคือตัวเฉยไงมาคือที่เล็กเจ๊มาเฉยไงก่อนสิ้นปีก็คือกลุ่มมิจฉาชีพคือย่าโชว์โอกาสมาอย่างที่ชื่อว่าอย่างความจัดส่งอย่างมาคือแต่รับมาละวันอยู่เฉพาะมาได้กว่ากับเบี้ยคือที่นี่คือมาสับคือกับเบี้ยกับกว่าส่งมีโลชิสุมยังจะก็จะปะคือโลมีอะไรวะโลชิสุวโลยูสุคือโลชิคือจูชิแล้วก็ตรงหมดชิกันชิก็ตัวยังที่ก็ตัวคือมาฟ้าแล้วคือโลลามาคือตัวยังที่เนี่ยโลชิงเป็นยังว่าโทรศัพท์นี่กันยามาอีปูเดียวมาวิดีโอเดียวมาถ่ายยังสู้อยู่ไงยังชิคือหิควาลามาคือมีกับเบี้ยมาคือมีโลคือมีคือโลชิสุโลภะชเป็นยังไงจู้เชื่อจากงานมาเคยถึงมาปีมาที่ดิจันเตยช่าง但你马关路的里森家，路地路的里就在森家路，路地路的里就在你关路，一路慢走，我就在沙路，让你马关路的里森家。是在这浪啊里，你是么的累，也是苦耐光的，就在个冷漠，这个起路的，我就在你关嘛。是么了？你花起干了？路阿里挂着你，我没见你是；路阿里挂着你，我没见你是。是那女子，让你马关路的里森家，路地路的里就在森家路，路地路的里就在你关路，一路慢走，我就在沙路，让你马关路的里森家。这几次光明，你是么的累，也是苦耐光明，就在个冷漠。你是么了？你花起掉了？是在这浪啊里，你是么掉泪？也是苦耐光明，就在海边摸。这个起路的，我就在森家嘛。你是么了？你花起掉了？
是在我让你撒是在我，替你替我别你不是活嘞，我嘞忙啊年，若是得苏嘞莫嘛苗，你年下你天嘛得若做做住着你，随你嘛容苏得个嘛么。Seni roso se seni rosu ye seni madronye roshde sule mo mamyo sudunya sudu mo manzi manga mazanga ni sudu na pilla manga roshi wala tille mesedi wala manga ye Roshite sule mo mamyo Mula mula tema mine tema tagoni Ronya, ropye mya ma ro, kushi ro kwa se yuye se fa ye, kushi ma ro nye, roshi te su le mo ma myo, se zinye se zin mo man zi ma nga, ma zin a mi se zin ma pye la ma nga, roshi wo la. Seti, donne manganye, roshite sule mo mamyo. Suzinye suzin mo mamzi manga, mazunga mi suzin apela manga. Roshibula du kille me seti, illa nizabo. Roshite romi nulenge
ที่ถึงมาโง่ไม่ยันมาคืองอคือเมียคือยาที่อยู่คนยาปากกาอยู่โองาที่เอาว่าสิขอบงามาขวัญจะเกิดจะสู้ขวัญจะเกิดเป็ดจะสู้โดงอยี่สิกว่าแบบมีงาดูสู้ขวัญกูจะมาแต่ก็แบบมีจะมาที่นี่มุกท่าจะเจอไปคือว่าแบบขวัญกูมาจุดที่มาอยู่มันจะคือขวัญกูดูจุดกูมาอยู่กูมีได้ไปคือจะมากูมาอยู่เป็นยังมีโอกาสเสี่ยงติดเชื้อไงติดเชื้อเยอะงมันยากว่าโรคหูดัดไงโรคไข้หูดัดมาเกรนได้ไปถึงกันกว่านาโปบนนาเกลียบางทำไมคือมาสายิข่าวคือทำไมตัวจ้าไงเธอมีสายิโคยี่จื้อสักขบบ้างยี่คือแชร์ประสบการณ์งอมันก็ถ้าจากนี้เนี่ยคือยี่คือหัวยี่ซื้อยี่รู้บ้างตัวเราแบบนับโปรมาเป็นจากเกลียวดูไงพิการเกลียวไงที่เป็นอย่างคือมาใส่ยาหมอคือเน็ตสื่อกระจายเน็ตสื่อฆ่าเชื้อกระจายไปถึงไงที่อย่างคือไม่ใช่ที่ดีละใส่จำงที่เป็นอย่างที่มันคือเนี่ยมาแล้วคือเกลียวจีมาเชื่อปีขวาพัดจางเป็นอย่างคือที่จะมีนี่จางพามันก็เนี่ยมามีมาคือจะเสลงมันจะติดเชื้ออยู่มันจะคือนับปบนาก็เลยเนี่ยคือมาเปียกชิดเจ้าปอกเชื้อคือปอกเชื้อผมเป็นอย่างว่าสู้เชื้อผมเป็นอย่างชามาคือผู้บ่าวคือไม่ทำยากุเลวอาจจะเป็นถ้าชุดนั้นแบบกุยยังคนจะเกิดชาจะสู้28จะสู้โดขวากูจะสู้มุกท่าจะสู้มุกท่าจังมันเนี่ยบ้านเรามันเนี่ยคือจูอยู่ดูมาคือนี่มาอีท่างอยู่ชุติชุมันคือว่าแบบความมามีมาอยู่ดูกูดูมาอยู่ที่ถึงมันยังว่าอะไรบ้าว่ามีมาตัวคนอยู่จามังที่นี่ไม่ได้มังว่ามันยังคือปีขวานโนถึงมาอยู่ก็คือนึกว่าแบบความมามีมาหนิวเป็นยังไงว่าจะจะแบบคือจุกมากกว่าจะทางไงว่าสุดไงว่ากระทว่ากระด้มังยังมาแต่ทีเดียที่ท่าดังว่าจุมาแต่ใช่ดังท่าได้หัวจังที่ว่าค่าเชื่อยังไงแต่ก็ถือว่ามันยังว่าจุมาเชื่อมาเสือจุเลี้ยวมาทั้งมันยังขวามามีมากูมันยังถือว่าขวามีมาหัวจังก็คือว่าจุว่ายุ่นัวไงว่ายี่เชื่อก็แบบเขามีมันเหนือแล้วใช่ไงที่ว่าว่าจ่าเสด็จไม่เคยยี่เชื่อมาคือว่าคนอยู่เนี่ยตีไปหัวถ้าให้โลทุยโลหูดัดมางนับบุญนะเกลียนดังบางอย่างกระทรวงสาธารณสุขประกาศเคยที่แจ้งเตือนอย่างบางมาแต่สมุทรความที่นี่ที่ถึงบางทำไมคือมาแบกคือมาได้เจ้าของภาษาทำไมคือเมย์คือถูกประกาศเมย์ถึงมุลคืออันนี้คือนี่เนี่ยคือถูกประกาศภาษาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่คือตำรวจไซเบอร์คือประกาศแจ้งเตือนอยู่ฝรั่งภาษาก็ไม่ยาเบอร์โทร191ข้อนี้รัฐโทรฝรั่งรัฐโทรฝรั่งนี้รัฐที่แบกภาษางานโนยาคดีถึงมาติดตัวตาหนูนู้นคดีถึงมาจวนนึกสมัยยึดทั่วราหลงว่าที่เรียนแบบหลัง191เขาแบ่งไม่ยังมาคือส่งไม่คือมันยังตันหนูยึดเบอร์แบบเสียงเฉพาะว่าโอ้191มายึดตันหนูเบอร์โทรล่ามือสามมาดูยากแกไม่ใช่ชื่อมาคือ191เขาเนี่ยว่าโทรล่าเฉพาะมาคือยากคือขึ้นดังว่ายากใช้ระบบอะไรชื่อยากคำสั่งอาจจะเป็นอย่างคือที่ยากสำนักงานตำรวจคือประกาศแจ้งเตือนมาสามารถคือเบอร์โทร191ข้อนี้รัฐโทรฝรั่งนี้โนยาคดีจวงโนยาถึงมายึดชั่วร่างยึดซื้อจวงไม่เนี่ยเวลาที่เดียแบบนี้โจลาขู่แย่งโนคดีปฏิตัวนี้มาเชื่องบเนี่ยว่าเบอร์ละมีรถทะเบียนละมาโนล้างมาเชื่อว่าโอ้ฝรั่งที่คดีมาหนีมือแบ่ตัวแบ่ซ้ำมือแบ่หิมือแบ่แบ่ปีข้อคดีคือใหญ่มาคือที่แสกกัวคือจุยเฉพาะมาคือจำมือสั่งว่ามันแกไม่ใช่ชื่อมาคือใช้เบอร์โทร
ตาหนุ่ยเบอร์โทรไง191ข้อนี้ถูกฟลางาวลางาอาจจะเป็นคำสั่งยาสำนักงานตำรวจไซเบอร์ทีเดียวขึ้นยาตัวสอยองไงยาอะไรยี่ถูกฟ้องมางามาคือยาทีเดียวขึ้นยาแก้ไขอย่างง่าอาจจะเป็นยามาคือจามโมเอาชั่วโมชั่วแรกเอาnhư là như mà cô á chị á về bà đã hơi bị mơมาสาเบอร์โทร191พอโทรฝรั่งมันยาฐานล่าสายเองฐานล่าสายเฉพาะไงมีทีแรกกบที่ยี่โชพอมันก็เป็นทราบว่าลาบีญางอนหนุญาเจ้าหน้าที่ตำรวจสพท้าโดก็โรงไงแบงเย่มาสันนุคดีมีมาติดตัวได้งอนหนูนั่นกันยายังมุมด่าไปเองไงว่าที่ตัวเรากูได้แบงไงเฉพาะไงสักแต่ก็ถือว่าคือวิธีคือแต่ชีดิบก็คือผู้บอกอ้วมาคือตัวเองว่าเป็นอย่างที่มันยังว่าผู้บอกไม่ได้ผู้บอกอุ้ยนึกว่าคดีเตะยี่ตัวไปคือที่มันคือกรีนด้านหลังส่วนสมังไงพอดูสะเดเป็นอย่างที่เป็นอย่างมาคือระวังไงถ้ารับใส่บ้างงาน191พอตัวฝรั่งเป็นอย่างมาคือแต่ที่เรียนจุดสายนี้กบที่ชงงาที่เนี่ยว่าจุดสุดท้ายคือปีใหม่ชงงาที่ถึงมางอเป็นอย่างทำไมคืองาเมียคือตัวคนเนี่ยปีเมาไงมาสรุยาสรรพากรภาษีถ้าพูดว่ากว่าเสียสุดคือประกาศแจ้งเตือนฝรั่งเมื่อสมัยโนโทรศัพท์คนได้ว่ากว่าย่ามิชาชีพมาSS ไงส่งฝรั่งนี่กว่ารถหย่อนภาษีเป็นยังไงมียี่ดื้อเป็นยังไงยี่ดื้อเนี่ยคือโนยี่ดื้อเนี่ยรถทะเบียนเนี่ยปีขวานโนภาษีพะเบยเนี่ยคือน่าสวยยิบสวยใหญ่ก็เป็นยังไงภาษียิบสวยใหญ่เป็นยังไงปีขวานโนเหตุตัวพะเบยของมันเนี่ยลาสุดตัวสวัสดิ์เบื่อลิตัวสวัสดิ์เบื่อเป็นยังไงทีเดียแบบเนี่ยนั่นแหละว่ายี่ลิ้นมาเอาโทรศัพท์คนนั้นว่ายี่ข้อความไง SL ว่าสุฝรั่งทางยี่ดื้อเป็นยังทีเดียแบบฝรั่งไงยี่ทีเดียแบบยังไงเป็นยาสปกคือประกาศยามยาคือที่ยาเจ้าหน้าที่ได้คือที่ชื่อข้อความสื่อจะมาคือมาโจบ้างนโยบายที่ชื่อมาโจอาจจะเป็นยาปีว่ามาตัวสาวเนี่ยที่ชื่อว่าตัวละมันยามาคือฐานนี้ตะโกเย่ไม่ถึงฐานโลทะเบียนมันคือยากลุ่มวิชาชีพที่ผมว่าเวลาสุฟลาเนี่ยเวลานี้ดื้อเนี่ยโลทะเบียนติดตั้งแอปพลิเคชันรบหยอภาษีไปเนี่ยติดตั้งจะถึงกูมองมันยังคือผมมันชื่อว่าดุเงี้ยมังยี่โปรแกรมตัวเสียยากข้อมูลเตงก็คือมาติดเด็กเกจิมาเสียคือจะบอกว่าเสียความงามมาใส่อย่างเงี้ยก็คือกลุ่มวิชาชีพมาคือก็ด่างขึ้นมาอย่างยังเวลาเขาความสุขลาหรือเวลากูเลยที่เรียนแบงยังมาใส่ยันนุพูดโชดดีหรือธนาคารออมสินให้เนี่ยนะยี่ปังผงกระโรงแต่เบี้ยที่ได้ยาวหรือมาสั่นน้อยมีกูละยี่ฉีคือขึ้นอย่างก็ไปยังไงข้อความสุฟลาไม่ยิดเวลาเป็นไงกูเลยทีเรียนแบงยังแบบเกลือมังโอ้ยมันต้องมาคือแต่สมองมาที่เด็กกินมาเชื่องผมมาคือถึงนี้แค่ถึงนี้กว่าโมจามา我喝的真难我在查我查略至于多嘛คือผู้มาควาสร้างถึงนี้ไปคือใส่ยังว่าเสื้อหรือก็สร้างมีมาคือว่าเฮียโอ้มันจะ查มันเป็นอย่างผู้บ่ไม่คือ我这个是我和你ว่าสิที่มันจะมาคือทุกสมองผู้บ่มาแล้วอ้วคือมาเวลาทุกฟ้านี้มาสนุกคดีกุลีจอดงเป็นยังแบบคืออย่างเวลาคุยยังมังมาคือถ่ายถ่ายอ้วมาคือเวลาผู้บ่อ้วเจ้ามังมาคือจามโมชความผู้บ่มาคือควายเหี้ยควาสะมาสั่งมันยังว่าคือจ้วงมันยังคือผู้บ่ด้วยผู้บ่มาจ้วงคือสิเยอะคือยิ่มนางผู้บ่มาจ้วงคือจ่าซาชิจวยอันนี้เป็นอย่างผู้บ่ควาสะเป็นคือมาแล้วคือมาเสือว่าอู้เกลือมาถ่ายเย่คือจำว่ามาใส่เห็นยี่เป็นคือหลักชมมาคือมาข้าวซุ่มยะมูลนิธิเจ้าหน้าที่ทาเครือข่ายสัญญาที่จะกว่าชิซูมาสานโนเฮียไวไฟให้มาหาจอรงวันบริษัทข้อยังสุฟละทำไมยี่ลอตเตอร์มาบักค่ามีเปียเจ้อันนี้เป็นคือค่าใช้จ่ายเนี่ยที่ตัวบ้านวันเฮียแบบที่กู้สุดเลยจุกงมาสานเป็นคือจำว่ามาอีกข่าวคือดูหลังอันนี้เป็นอย่างว่าที่ควาจะโซ่ว่าสมมติว่าปีมังปีขวามาละโซ่ดิเชล้านเนี่ยว่าที่ความแบบโตดิเชลงไวไฟดิเชลื่นลาลงกูเลยตัวเชื่อแล้วว่าถ้าเกิดดีถ้าเย่จะคล้องวันนี้ก็มันแน่ใจว่ามันยังว่ายี่สูนี่ยังไงติดต่อสอบถามยังข้อมต่างมาใส่ยังก็คือมาเฮียเดี๋ยวเราละโซ่คือคนแปลกหน้ามาซื้อเดี๋ยวละเนี่ยกูฉีดที่เยี่ยหลวงวันนี้เจ้าหน้าที่เครือข่ายสัญญาวันนี้เจ้าหน้าที่กองไฟฟ้าหลวงแบบนี้คือกับตัวเชื่อแล้วมั้ง
เอ็นมันอยากคือสมมุติว่างามาที่เล็กกิจมาเชื่อชอบงาเอามาคือสมมุติงาที่ถึงบางงไม่ยากทำไมเขาอยากสำนักงานขนส่งเฮือประกาศแจ้งเตือนงานว่าคณะคือที่เรียกประชาสัมพันธ์ยองงาเอามาปีคว้าภาษีโหลงกุลค่าได้บ่เหรอมียี่ขวาช้ายี่ขวาต่อยี่ภาษีหรือมังะใบขับขี่รถยนต์งรถกระบะตรงที่เราโหลอยู่สูงแล้วคืออยู่สูงพวกมังะใบขี่ตัวสูงพวกมันมาเคยแต่กับกุญยิงกับเช่ยงมัวยืดได้บ่เคยยี่ขวาต่อยี่ขวาช้าช่วงพับมังะมันยังด่าเปียซะสุกุยบ่เหรอหมดต่อแล้วคือไงใบเข็มตัวเหรอสูดดมปะยี่สิงไงปะยี่ใบหัวเหียแบงลีเหียแบใส่เหียแบงที่เบลหัวมาเคยแต่จำโมแต่กับตัวยิงกับกุญยิง7 นาฬิกาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้กระทรวงคมนาคมสั่งยุติการก่อสร้างโครงการของบริษัทอิตาเลียนไทยทั้ง14สัญญาเป็นเวลา15วันเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยก
กกต.ยืนยันได้ออกแบบหน่วยเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติโดยคำนึงถึงสิทธิของประชาชนและกฎหมายแล้วผู้นำฝ่ายค้านเวเนซุเอลาให้คำมั่นจะขึ้นเป็นประธานาธิบดีเวเนซุเอลาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมรัชนกอินทนนท์ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศการแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์750อินเดียโอเพ่นได้สำเร็จต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวหมายกำหนดการถวายราชสักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชณพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยพุทธศักราช 2569เลขาธิการพระราชวังรับพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมสั่งว่าวันที่17มกราคมเป็นวันคล้ายวันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพบหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทางราชการได้จัดให้มีพิธีถวายราชสักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำทุกปีณพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดการดังนี้วันเสาร์ที่17มกราคม 2569พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายราชสักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเวลา 14 นาฬิกาวางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจุดธูปเทียนถวายราชสักการะพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชณพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยแล้วเดินทางกลับการแต่งกายแต่งเครื่องแบบปกติขาวไว้ทุกข์สำนักพระราชวังวันที่10มกราคมพุทธศักราช 2569 สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีชุดสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยวันนี้เสนอตอนพระราชดำริให้เขามีความสุขได้ด้วยน้ำใจสารคดีชุดสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยให้เขามีความสุขได้ด้วยน้ำใจความตอนหนึ่งของพระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสะท้อนถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนด้วยความรักความเมตตาและไม่หวังสิ่งตอบแทนพระองค์ทรงมุ่งเน้นทรงงานเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบองค์รวมอาทิด้านการพัฒนาอาชีพทรงส่งเสริมโครงการฟาร์มตัวอย่างเพื่อฝึกอาชีพด้านเกษตรกรรมและการเลี้ยงสัตว์ควบคู่กับโครงการศิลปาชีพที่สนับสนุนงานหัตถกรรมพื้นบ้านสร้างรายได้เสริมและอนุรักษ์ผ้าไทยอย่างยั่งยืนด้านสุขภาพทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งหน่วยแพทย์พระราชทานและสนับสนุนการพัฒนาหมอหมู่บ้านเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการดูแลสุขภาพอย่างทั่วถึงด้านจิตใจและสังคมทรงให้ความสำคัญกับการดูแลผู้เสียสละเพื่อชาติผ่านมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวอย่างต่อเนื่องพระราชกรณียกิจเหล่านี้คือพลังแห่งพระเมตตาที่แผ่ไพศาลสู่หัวใจของพระสกนิกรชาวไทยต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้พร้อมใจกันถวายพระราชสมัญญาแม่แห่งแผ่นดินกระทรวงคมนาคมสั่งยุติการก่อสร้างโครงการของบริษัทอิตาเลียนไทยทั้ง14สัญญาเป็นเวลา15วันเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยพร้อมเร่งรัดมาตรการกำกับผู้รับจ้างป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ
นายอนุทินชาญวิรากูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข 82 บนถนนพระราม 2 หลังเกิดอุบัติเหตุคานปูนและเครนถล่มส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเบื้องต้นพบว่าเหตุเกิดจากโครงสร้างชั่วคราวที่ใช้ในกระบวนการก่อสร้างเช่นทรัสหรือลอนเชอร์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ยกชิ้นส่วนคอนกรีตไม่ใช่ส่วนที่เป็นโครงสร้างหลักของทางยกระดับที่สำคัญไม่สามารถอนุญาตให้ผู้รับเหมาดำเนินโครงการต่อได้เนื่องจากเป็นกรณีที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงมอบหมายให้กระทรวงคมนาคมดำเนินการบอกเลิกสัญญาตามอำนาจทางปกครองพร้อมสั่งตรวจสอบโครงการอื่นๆของผู้รับเหมาอีก14โครงการและอาจพิจารณาขึ้นบัญชีดำหากเข้าข่ายการกระทำผิดสาเหตุแน่นอนมาจากไอ้ตัวทรัสที่เขาเรียกลอนเชอร์เพราะว่าการล้มมันล้มตรงนั้นการซุดตัวมันซุดตัวตรงนั้นนะครับไม่ใช่ตัวโครงสร้างคอนกรีตไม่ใช่ตรงนี้เราในทางปกครองมันไม่ได้แล้วล่ะครับมันมีการกระทำที่มันมีความเป็นอันตรายต่อสาธารณประโยชน์สาธารณชนประชาชนทั่วไปอันนั้นก็ต้องใช้คำสั่งทางปกครองในการดำเนินการด้านนายพิพัฒน์ราชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่ากระทรวงคมนาคมได้ประสานผู้รับจ้างหยุดการก่อสร้างโครงการของบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนจำนวน14สัญญาเป็นเวลา15วันเพื่อให้ทีมผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบมาตรฐานด้านความปลอดภัยอย่างละเอียดและได้สั่งการให้โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของทุกบริษัทในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคมหยุดการก่อสร้างไม่เกิน15วันเพื่อเข้าตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยเช่นเดียวกันและให้รายงานผลการตรวจสอบต่อกระทรวงคมนาคมเพื่อพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายและมาตรการที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการสำคัญเพื่อขับเคลื่อนงานอย่างเป็นระบบจำนวน2คณะเพื่อเร่งตรวจสอบสาเหตุข้อเท็จจริงผู้รับผิดชอบและกำหนดมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำโดยกระทรวงคมนาคมจะเดินหน้าให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมใน3มิติพร้อมกันได้แก่สอบสวนข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนโดยต้องระบุผู้รับผิดชอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยระยะยาวทั้งงานก่อสร้างและการให้บริการขนส่งสาธารณะและเร่งมาตรการกำกับผู้รับจ้างผ่านระบบขึ้นทะเบียนจัดระดับชั้นผู้รับเหมาสมุดพกและบทลงโทษเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงานกกต.ยืนยันได้ออกแบบหน่วยเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติโดยคำนึงถึงสิทธิของประชาชนและกฎหมายแล้วเชื่อว่าจะไม่ทำให้ประชาชนสับสนและยุ่งยากนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงกรณีมีผู้ยื่นฟ้องกกต.ต่อศาลปกครองกรณีรูปแบบหน่วยเลือกตั้งและหน่วยออกเสียงประชามติมีความซ้ำซ้อนโดยยืนยันว่ารูปแบบการจัดหน่วยเลือกตั้งและหน่วยออกเสียงประชามติคำนึงถึงหลักกฎหมายและเจตจำนงในการออกเสียงของประชาชนเพื่อให้การเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรมและอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนระหว่างกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.และผู้มีสิทธิเลือกตั้งเพราะบังคับใช้กฎหมาย2ฉบับพร้อมกันทั้งกฎหมายเลือกตั้งสสและกฎหมายออกเสียงประชามติในหน่วยเดียวกันในการออกเสียงว่าเขาลงคะแนนหมายเลขอะไรหรือถ้าประชามติก็คือเห็นชอบไม่เห็นชอบต้องเป็นไปตามที่สิ่งประชาชนอยากจะให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้มีสิทธิออกเสียงจะให้เป็นอย่างนั้นต้องไม่เกิดความสับสนนั่นก็คือหลักการแรกหลักการที่2ก็คือการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนหลักการที่3ก็คือการบริหารจัดการให้เกิดความเรียบร้อยนั่นก็คือสิ่งที่เราได้คำนึงถึงในการออกแบบหน่วยทุกแบบเกาะติดเลือกตั้ง69และการออกเสียงประชามติร่วมสร้างประเทศไทยร่วมใจไปเลือกตั้งการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติในครั้งนี้มีจุดแตกต่างที่สำคัญคือการเลือกตั้งสสมีลงคะแนนล่วงหน้าทั้งในเขตนอกเขตนอกราชอาณาจักรโดยผู้มีสิทธิ์ต้องลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ลงคะแนนล่วงหน้าและใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ในวันที่1กุมภาพันธ์2569ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาแต่ออกเสียงประชามติไม่มีใช้สิทธิ์ออกเสียงล่วงหน้ามีเพียงออกเสียงนอกเขต
และนอกราชอาณาจักรเท่านั้นซึ่งต้องลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงนอกเขตนอกราชอาณาจักรและสามารถใช้สิทธิ์นอกเขตได้เฉพาะวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเท่านั้นสำหรับการแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสต้องแจ้งก่อนวันเลือกตั้ง 7 วันหรือหลังวันเลือกตั้ง 7 วันส่วนการแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติต้องก่อนวันออกเสียงหลังวันประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติและหลังวันออกเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยอมรับไม่เห็นด้วยต่อกรณีสหรัฐใช้มาตรการภาษีกดดันให้ชาติต่างๆปฏิบัติตามความต้องการนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงกรณีที่นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาขู่ขึ้นภาษีศุลกากรในอัตรา25%ต่อประเทศคู่ค้ากับอิหร่านว่าไม่เห็นด้วยกับการนำเรื่องภาษีมาใช้กดดันในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับภาษีทั้งยังเป็นการกดดันประเทศที่ไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นนั้นๆโดยตรงให้จำเป็นต้องปรับท่าทีคล้อยตามสหรัฐแต่ยอมรับว่าในปัจจุบันความผันผวนทางภูมิศาสตร์โลกมีความเกี่ยวข้องกับการค้าและการลงทุนอย่างมากจึงเป็นทั้งความท้าทายและเป็นทั้งโอกาสหากไทยสามารถวางบทบาทในเรื่องดังกล่าวได้ดีแต่แน่นอนเรื่องของ geopolitics เกี่ยวข้องในเรื่องการค้าการลงทุนอย่างมากเลยซึ่งวันนี้นั้นความท้าทายแต่ถ้าเราวางตัวให้ดีมันก็จะเป็นโอกาสของเราด้วยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้มันมาแล้วทำยังไงที่เราจะกำหนดยุทธศาสตร์รวมมองทุกอย่างให้รอบด้านกระทรวงพลังงานตรึงราคาน้ำมันต่อเนื่องและขอให้ประชาชนอย่ากังวลแม้ตลาดโลกมีความผันผวนนายอัธพล ฤกษ์พิบูลย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าขณะนี้สถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกมีความผันผวนสูงจากการปรับเปลี่ยนตามปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์โดยกังวลว่าในระยะสั้นหากมีการใช้กำลังทหารในพื้นที่อิหร่านอาจส่งผลให้แนวโน้มราคาน้ำมันสูงขึ้นขณะที่ในระยะกลางถึงระยะยาวหากเวเนซุเอลาสามารถบริหารจัดการปริมาณน้ำมันหรือซัพพลายได้ไม่มีปัญหาก็จะช่วยให้มีน้ำมันเข้ามาในตลาดโลกมากขึ้นและส่งผลให้ราคาถูกลงได้ซึ่งกระทรวงพลังงานมีการบริหารจัดการเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันภายในประเทศอย่างต่อเนื่องแม้ในปัจจุบันยังไม่สามารถระบุเพดานราคาหรือกรอบเวลาที่ชัดเจนได้เนื่องจากต้องติดตามสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแต่ยืนยันว่าช่วงนี้ยังคงสามารถบริหารจัดการเพื่อตรึงราคาไว้ได้และขอให้ประชาชนไม่ต้องกังวลคือสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกปีนี้ถือว่าผันผวนนะครับมีทั้งขึ้นและลงเพราะว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของภูมิรัฐศาสตร์เป็นหลักก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนก็ให้สบายใจได้นะว่ากระทรวงพลังงานนะครับก็จะมีการบริหารจัดการนะฮะเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันบ้านเราเนี่ยในช่วงนี้สามารถตรึงราคาอยู่ได้นะฮะเอาเป็นว่าพี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงวันนี้มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวออกให้บริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่หมู่ 3บ้านน้ำบ่อสเปตำบลศพป่องอำเภอปางมะผ้าจึงขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวไปรับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลือกตั้งทั้งทีต้องไม่ให้พลาด3 สี3 บัตรเข้าใจให้ครบก่อนเข้าคูหาสีเขียวเอาไว้เลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตสีชมพูเอาไว้เลือกพรรคเลือกนโยบายที่คุณชอบและสีเหลืองเอาไว้ออกเสียงประชามติ1 เสียงของคุณมีความหมายต่อประเทศจำสีให้ได้ใช้สิทธิ์ให้ครบ8 กุมภาพันธ์นี้ออกไปใช้สิทธิ์พร้อมกันอนาคตไทยเริ่มจากการเลือกของคุณหาถุงผ้าอยู่หรอใช่พกถุงผ้าสะดวกใช้ซ้ำเลิกก็ซักไม่ขาดง่ายแหมเข้ากับกระแสร่วมสมัยรักสิ่งแวดล้อมเลยนะตอนนี้ใครๆก็ลดการใช้ถุงพลาสติกยิ่งถ้ายึดหลัก reduce reuse recycle ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่นับว่าเราก็มีส่วนร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วลดพลาสติกลดขยะลดโลกร้อนเพื่อคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน7:15 น.ต่อไปติดตามรับฟังข่าวต่างประเทศครับ
นางมาเรียคอริน่ามาชาโดผู้นำฝ่ายค้านเวเนซุเอลาที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพประจำปี 2568 เปิดเผยระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ Fox News ของสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นที่ระบุว่าเธอเชื่อว่าเธอจะได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของเวเนซุเอลาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพร้อมเน้นย้ำว่าเธอต้องการรับใช้ประเทศชาติในที่ซึ่งทำประโยชน์ได้มากที่สุดถ้อยแถลงดังกล่าวมีขึ้นภายหลังที่นางมาชาโดพบหารือกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐที่ทำเนียบขาวของสหรัฐเมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาในโอกาสนี้เธอได้มอบเหรียญรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพให้แก่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อแสดงความขอบคุณต่อความมุ่งมั่นในการปกป้องอิสรภาพของประชาชนชาวเวเนซุเอลาจากปฏิบัติการจับกุมตัวประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรแห่งเวเนซุเอลามาดำเนินคดีในสหรัฐเมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมาสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าคณะผู้แทนสภาคองเกรสของสหรัฐจากทั้งพรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครตเริ่มต้นการเยือนกรุงโคเปนเฮเกนของเดนมาร์กเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อแสดงการสนับสนุนเดนมาร์กและกรีนแลนด์ดินแดนกึ่งปกครองตนเองของเดนมาร์กหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขู่จะยึดครองเกาะกรีนแลนด์เพื่อความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐทั้งนี้คณะผู้แทนสภาคองเกรสมีกำหนดการจะพบหารือกับนางเมเต้เฟเดริกเซนนายกรัฐมนตรีเดนมาร์กและนายกรัฐมนตรีเยนเฟเดริกเนลเซนแห่งกรีนแลนด์รวมทั้งผู้นำทางธุรกิจของเดนมาร์กขณะที่ความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่หลายประเทศในยุโรปอาทิเยอรมนีสวีเดนฟินแลนด์เนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสและอังกฤษส่งกำลังพลจำนวนหนึ่งไปยังกรีนแลนด์เพื่อเข้าร่วมภารกิจลาดตระเวนบนเกาะแห่งนี้และเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงการสนับสนุนกรีนแลนด์และเดนมาร์ก ทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียออกแถลงการที่ระบุว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียสนทนาทางโทรศัพท์กับทั้งนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลและประธานาธิบดีมาซูดเปเซสเคียนแห่งอิหร่านเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นโดยประธานาธิบดีปูตินแจ้งกับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูว่ารัสเซียเต็มใจทำหน้าที่คนกลางและส่งเสริมการเจรจาอย่างสร้างสรรค์ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องพร้อมเสนอแนวคิดการเสริมสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคตะวันออกกลางต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะศึกแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์750อินเดียโอเพ่น2026ที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดียในรอบก่อนรองชนะเลิศหญิงเดี่ยวเมย์รัชนกอินทนนท์มือวางอันดับ7ของรายการมืออันดับ8ของโลกโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตบเอาชนะจางไบเหวินมืออันดับ29ของโลกจากสหรัฐ2-0เกม 21-16 21-12ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับอันแซยองมืออันดับ1ของโลกชาวเกาหลีใต้ขณะที่ชายเดี่ยววิลกุลวุฒิวิทิสารมืออันดับ2ของโลกแพ้กับโลเคียนยูมืออันดับ10ของโลกจากสิงคโปร์1-2เกม 21-14 15-21 และ 17-21ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายด้านคู่ผสมเดชาพลภัวรานุเคราะห์กับสุพิศราเพียวสามพรานคู่มืออันดับ3ของโลกช่วยกันตบเอาชนะคอมกีเคลกับเดลฟินเดรูคู่มืออันดับ5ของโลกจากฝรั่งเศส2-0เกม 21-6 21-15ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับเฟิงหยานเจ๋อกับหงตงปิงคู่มืออันดับ1ของโลกจากจีนเทนนิสอาชีพชาย ATP Challenger ทัวร์รายการบางกอกโอเพ่น Challenger สนาม2ระดับ Challenger 75ที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีรอบรองชนะเลิศชายเดี่ยวมักซิมัสพลาพลโจรหนุ่มลูกครึ่งไทยออสเตรเลียทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมผู้ชนะริโกะโนกุจิมืออันดับ1ของรายการจากญี่ปุ่น2-1เซต4-6 6-1 และ 6-2 มัสซิมัสเข้าไปชิงชนะเลิศกับพอลมาตินทิฟฟอนจากสเปนการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยทีมถ้วยพระราชทานคิงภูมิพลที่เขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนายสาธิตสุวรรณวณิชปลัดอาวุโสอำเภอทองผาภูมิเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันโดยผลรุ่นประชาชนหญิงระยะทาง 21.6 กิโลเมตรที่1เป็นของเพชรดารินสมราชทีมสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเวลา 38.47 นาทีรุ่นอายุไม่เกิน23ปีหญิง 21.6 กิโลเมตรที่1เป็นของพิทยาพรแซ่ตันทีมฟิตเนสเฟรนเชียงใหม่เวลา 41.47 นาทีนั่นจักรยานเสือภูเขารายการดาวฮิลรุ่นประชาชนชายที่1เป็นของเชียงชานเชียงนักปั่นไต้หวันจากทีมใจแอนท์เรซซิ่งเวลา1นาที 57.339 วินาทีที่2เมทาสิกบุญเสน่ห์ทีมโนโมไซเคิลคอร์นิวทริชั่นมิทไรโคราชนาวี
เวลา2นาที 2.467 วินาทีและรุ่นประชาชนหญิงที่1ได้แก่วิภาวีดิคาบาเลสทีมจักรยานกองทัพอากาศเวลา2นาที 25.389 วินาทีมนตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยนายกกิติมศักดิ์สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลสมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2569 ชิงถ้วยนายกรัฐมนตรีและอนุทินชาญวีรกูลและชิงถ้วยสมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยที่สนามกอล์ฟศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกรามอินทราเมื่อวันที่ 16 มกราคมโดยงานนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้สมทบทุนการศึกษาสำหรับบุตรธิดาของสมาชิกและเป็นสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตและเพื่อสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ต่อไปพิจิตร กัญจนากุลรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบนและลาวตอนบนประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยบางแห่งขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกรวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งไว้ด้วยสำหรับภาคใต้มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้โดยคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือไว้ด้วยฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมากเนื่องจากการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ไม่ดีและมีลมอ่อนพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 5-14 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 15-22 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเลอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 8:45 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 32 เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 0:49 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง32 เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:28 นาทีกรุงเทพมหานคร
ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:10 นาที 1 นาทีกับกปท.ทางม้าลายคือสัญลักษณ์แห่งความปลอดภัยเป็นทางสำหรับให้คนใช้เดินข้ามถนนโดยมีกฎและข้อบังคับให้รถที่วิ่งบนท้องถนนต้องชะลอความเร็วก่อนถึงทางม้าลายและหยุดรถเพื่อให้คนข้ามถนนรวมทั้งคนข้ามก็ต้องใช้ทางม้าลายในการข้ามถนนด้วยคนข้ามถนนทางม้าลายถึงแม้รถจะหยุดให้ข้ามต้องข้ามด้วยความระมัดระวังตลอดเวลามองให้แน่ใจให้เดินอย่างรวดเร็วแต่อย่าวิ่งข้ามถนนเพราะอาจทำให้เกิดพลาดหกล้มจนเกิดอันตรายได้ทางม้าลายจะมีไฟสัญญาณสำหรับคนข้ามให้ปฏิบัติตามไฟสัญญาณจราจรที่ปรากฏต่อหน้า 1. สัญญาณจราจรไฟสีแดงให้หยุดรอบนทางเท้าห้ามมิให้คนเดินข้าม 2. สัญญาณจราจรไฟสีเขียวให้คนเดินเท้าข้ามทางเดินรถได้ 3. สัญญาณจราจรไฟสีเขียวกระพริบให้คนที่ยังไม่ได้ข้ามหยุดรอบนทางเท้าแต่ถ้ากำลังข้ามให้รีบข้ามอย่างรวดเร็วก่อนที่ไฟจะกลายเป็นสีแดงค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าทาตรีตอนที่ 1คำว่าทาตรีเขียนทอทงสระอาต่อเต่ารอเรือสระอีแปลว่าผู้ค้ำจุนหมายถึงโลกหรือแผ่นดินความหมายว่าโลกพบในบทละครเรื่องรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชดังข้อความว่าพระองค์เป็นหลักทาตรีย่อมเมตตาปราณีทั่วพักส่วนความหมายว่าแผ่นดินพบในบทละครเรื่องอีเหนาพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยมีข้อความว่าเมื่อมีเอกดาหาเป็นจอมใจไม่อาลัยผู้ใดในทาตรีคำว่าทาตรีนอกจากใช้ในความหมายว่าโลกหรือแผ่นดินแล้วยังใช้ในความหมายว่าหญิงผู้ค้ำจุนมารดาคือแม่นมผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนโรคสะเก็ดเงินโรคสะเก็ดเงินเป็นโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังชนิดหนึ่งที่พบบ่อยในหลายภูมิภาคของโลกรวมทั้งประเทศไทยผู้ป่วยจะมีอาการเป็นผื่นบนผิวหนังซึ่งมีหลายรูปแบบเช่นผิวหนังอักเสบเป็นปื้นแดงขนาดใหญ่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า1 เซนติเมตรบนผิวของปื้นแดงเป็นขุยสีขาวคล้ายสีเงินลอกหลุดออกมาตำแหน่งที่พบบ่อยคือตำแหน่งผิวหนังที่มีการเสียดสีกับปัจจัยภายนอกเช่นศีรษะศอกแขนขาเข่าก้นกบผู้ป่วยบางรายที่มีอาการรุนแรงจะมีผื่นแดงเกิดขึ้นได้ทั่วทั้งตัวติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook YouTube Line และ Instagram @ สารานุกรมไทยและ www.saranukromthai.or.th สำหรับช่วงที่ 2ติดตามรับฟังการสัมภาษณ์รองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกรนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เกี่ยวกับแนวทางการแก้ปัญหาการก่อสร้างโครงสร้างในพื้นที่สาธารณะให้ปลอดภัยค่ะความยุติธรรมเป็นพื้นฐานของความสงบสุขหากปรารถนาจะให้ประเทศมีความสงบสุขก็ต้องอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุฑามาสรักษาพันบรรณาธิการข่าวธิติมาอินกล่ำและธราวุฒิวิชัยดิษฐ์อ่านแสงอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองหม่นก่นร่ำให้พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุกชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์
ฮัลโหลว่าไงเพื่อนกำลังขับรถอยู่เลยนะนี่จะขึ้นทางด่วนแล้วนะ นี่คุณขับไปคุยไปจับพวงมาลัยมือเดียวแบบเนี้ยเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุหรอกรู้ไหมคุยโทรศัพท์เวลาขับรถเนี่ยเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุมากกว่าปกติ5 เท่าเลยนะคะไหนจะเสียสมาธิปฏิกิริยาตอบสนองก็ช้าลงจะเหยียบเบรกจะบังคับพวงมาลัยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินก็จะช้าลงกว่าปกติ 0.5 วินาทีเลยนะคะคุณจ้าเลิกแล้วต่อไปนี้ขับรถจะไม่คุยโทรศัพท์แล้วจ้ากลับเข้าสู่ข่าวในช่วงที่ 2 ครับจากเหตุเครนก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงตกลงมาทับรถไฟในพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาและบริเวณถนนพระราม2ขาออกหน้าโรงแรมปารีสจังหวัดสมุทรสาครส่งผลให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แนะนำแนวทางแก้ปัญหาเพื่อยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างโครงการให้ปลอดภัยและไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำอีกติดตามรับฟังรายละเอียดเรื่องนี้จากรองศาสตราจารย์อเนกศิริพานิชกรนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สัมภาษณ์โดยปิยพันธ์ยังเทียนครับสวัสดีค่ะอาจารย์ครับสวัสดีครับค่ะครับจากสถานการณ์เหตุเครนถล่มในหลายครั้งนะคะโดยเฉพาะครั้งล่าสุดเครนถล่มทับรถไฟแล้วก็ถนนพระราม2วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยอะค่ะประเมินสาเหตุว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรคะแล้วความแตกต่างหรือความเหมือนมันเป็นยังไงอะคะ2 อันนี้แตกต่างกันนะครับที่สีคิ้วเนี่ยเป็นการพังถล่มในขณะที่เดินคานเลื่อนนะครับซึ่งคานเลื่อนเนี่ยเป็นขุมตั้งเหล็กขนาดใหญ่นะครับวางคู่ขนานกันนะครับแล้วก็เดินจากตำแหน่งหนึ่งไปตำแหน่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีตัวอุปกรณ์ยกที่อยู่ขึ้นไปนะครับที่เราเรียกว่าเครนนะครับทีนี้ลักษณะของการเลื่อนไปแบบนี้เนี่ยไม่มีน้ำหนักบรรทุกอะไรนะครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องทิศทางแนวทางนะครับแล้วก็ความยาวของตัวคานเลื่อนเนี่ยมันยาวมากนะครับยาวค่อมในขนาดของช่วงที่จะต้องการติดตั้งก่อสร้างในคานสะพานนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าในเชิงวิศวกรรมเนี่ยเรากลับพบว่าในกรณีที่ไม่ได้ยกคิ้วอะไรเลยนะครับมันก็มีอันตรายมากนะครับในการที่จะทำให้มันสามารถที่จะเดินไปได้แนวตรงนะครับไม่มีการแอนตัวมากนะครับแล้วก็การล้มดิ่งที่น้อยนะครับทีนี้ในพระราม2เนี่ยเมื่อวานนี้ตอนเช้านะครับเป็นการพังถล่มของตัวคานเลื่อนเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับทีนี้ไอ้ตัวนี้เองเนี่ยจะแตกต่างกับที่สีคิ้วคือเขาเองเนี่ยมีชิ้นส่วนนะครับที่เป็นชิ้นส่วนสั้นๆกันนะครับที่ประกอบเข้าเป็นคานสะพานนะครับตัวนี้ต้องมีน้ำหนักเยอะนะครับมีน้ำหนักเยอะก็เอาไอ้ชิ้นส่วนคอนกรีตเนี่ยที่ว่านี้นะครับเรียนขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่พระราม2เนี่ยเอาชิ้นส่วนเรียนกันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะแตกต่างกันตัวคานเลื่อนก็อยู่กับที่นะครับแล้วก็เกิดพังถล่มลงทีนี้การพังถล่มลงของ2 อันนี้ก็จะแตกต่างกันครับจากที่เกิดเหตุมาหลายต่อหลายครั้งตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงครั้งล่าสุดอะค่ะอาจารย์มองว่าสาเหตุจริงๆมันน่าจะเกิดจากตัวโครงสร้างหรือว่าตัวผู้รับเหมาเองอะคะคือวิธีการที่เราจะดูว่าเหตุที่เกิดเนี่ยนะครับเราจะเรียกสรุปว่าเป็นไม่ปลอดภัยนะครับความไม่ปลอดภัยเนี่ยมี2 ระดับที่1เนี่ยซึ่งแรงมากเลยคือความไม่ปลอดภัยในลักษณะของตัวทีมงานนะครับหรือตัวโครงสร้างนะครับอุปกรณ์ต่างๆอันนี้เราเรียกว่าเป็นความไม่ปลอดภัยนะครับในเชิงเงื่อนไขส่วนอันที่2เนี่ยมักจะพบเห็นทั่วไปนะครับก็คือการไม่ปลอดภัยนะครับในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับเช่นการผันตัวตำแหน่งต่างๆที่จะไปยึดตัวในคานเลื่อนนะครับเข้ากับตัวต่อหม้อคอนกรีตเนี่ยนะครับอาจจะขาดไปนะครับหรือการละเลยไม่ใส่ใจในบางตำแหน่งอะไรทำนองแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นเราเรียกว่าเป็นความไม่ปลอดภัยทางด้านการปฏิบัติหน้าที่นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปดูเนี่ยก็จะดู2 เหตุเนี่ยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับทีนี้ถามว่าเราทำอะไรนะครับหลังจากที่เกิดบ่อยจริงแล้วครั้งล่าสุดในพระราม2เนี่ยนะครับก็คือเกิดเมื่อปี2567พฤศจิกายน2517เนี่ยตอนนั้นเองเนี่ยในสัญญาที่1นะครับก็มีการพังลงนะครับของลอนเชอร์เลยนะครับและเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับเป็นสัญญา7เนี่ยลักษณะเหมือนกันเลยคือตัวลอนเชอร์อยู่กับที่แล้วนะครับแล้วก็ยกชิ้นส่วนขึ้นไปประกอบนะครับแล้วก็พังลงหลังจากที่สแตนไว้นะครับแล้วหมดเวลาทำงานเนี่ยนะครับเราก็ได้ดำเนินการนะครับหารือกับทางเจ้าของโครงการคือกรมทางหลวงเนี่ยในวันนี้เนี่ยเราก็เริ่มมีมาตรฐานแล้วนะครับขณะนี้เราทำมาตรฐานกับสถาบันวิจัยเทคโนโลยีระบบรางนะครับแล้วก็กรมการขนส่งทางรางนะครับเรามีมาตรฐาน4 ฉบับนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางยกระดับ
ในนั้นเองเนี่ยก็จะมีมาตรฐานในเรื่องการตรวจสอบในเรื่องการทดสอบที่หมายความว่าเอาไปเดินจริงนะครับแล้วก็แขวนน้ำหนักนะครับในตำแหน่งต่างๆและอันที่3นี่ซึ่งสำคัญมากเลยก็คือการเราเรียกว่าการตรวจติดตามนะครับสุขภาพของตัวลอนเชอร์หรือตัวคานเลือดนี้นะครับวิธีการนี้ก็จะติดเซนเซอร์เข้าไปนะครับเซนเซอร์วัดว่ามีการขยับอย่างแรงหรือไม่นะครับมีการล้มดิ่งหรือไม่นะครับเช่นการล้มดิ่งถ้าเกิน 1.5 องศานะครับอันนี้ก็จะเป็นอันตรายนะครับแล้วสุดท้ายคือเอาเซนเซอร์ไปติดนะครับเพื่อวัดแรงที่เกิดขึ้นในตำแหน่งต่างๆในขณะที่เขาเลื่อนไปหรือขณะที่เขายกน้ำหนักนะครับทีนี้เราก็จะมีลิมิตอยู่ดังนั้นเนี่ยสมมตินะครับว่าไอการดำเนินการแล้วมันเกินไปเช่นล้มดิ่งเกิน 1.5 องศาเนี่ยนะครับเครื่องนี้ก็จะหยุดการทำงานนะครับโดยอัตโนมัติเลยกระบวนการที่เราทำมาตรฐานนี้นะครับแล้วก็เหตุแห่งการพังลงของตัวคานเลื่อนในสัญญาที่1นะครับเมื่อปี 2017 เนี่ยเราก็เลยดำเนินการร่วมกับกรมทางหลวงนะครับในการที่จะใช้ตัวเซ็นเซอร์นะครับติดตั้งในระหว่างที่เขาเดินให้มันเลื่อนนะครับและเมื่อเขายื่นน้ำหนักหลังจากที่ดำเนินการเนี่ยก็พบว่าวิธีการนี้ทำให้เกิดความมั่นใจนะครับในการทำงานนะครับแล้วก็ในสัญญาที่1เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยนะครับการเดินต่างๆก็เป็นประสิทธิภาพสูงดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าณวันนี้เนี่ยทางกระทรวงคมนาคมนะครับได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับจะดูเรื่องความปลอดภัยทั้งระบบเลยก็คือทั้งเรื่องถนนเรื่องของรางเรื่องของน้ำและเรื่องการจราจรทางอากาศนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวทั้งหมดเลยที่จะดำเนินการนะครับเราก็คิดว่าเราจะใช้ลักษณะที่เราได้ดำเนินการนะครับโดยใช้เทคโนโลยีแล้วก็ขั้นตอนในการเข้าไปตรวจสอบต่างๆนะครับเราก็หวังว่าตรงนี้จะทำให้ความปลอดภัยนี้จะเกิดขึ้นดีขึ้นครับค่ะอาจารย์คะมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่มันสะท้อนให้เห็นประเทศไทยเนี่ยกำลังประสบปัญหามาตรฐานการก่อสร้างโครงสร้างในพื้นที่สาธารณะมันรุนแรงขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ปลอดภัยอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่กังวลกันนะครับเพราะว่าเราเพิ่งมีสนามบอลรางเมื่อสัก3 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็แต่เดิมเนี่ยตามผู้ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆกรมกองต่างๆนะครับเขาอาจจะมีมาตรฐานส่วนของเขานะครับที่ดูแลกันเองแล้วอย่างในอนาคตนะคะโครงสร้างการก่อสร้างของภาครัฐทั้งหมดรวมถึงการยกระดับอุตสาหกรรมประเทศไทยอะค่ะประเทศไทยจำเป็นต้องมีแนวทางในการที่จะรองรับหรือว่าป้องกันความเสี่ยงในอนาคตได้ยังไงบ้างอะคะประเด็นก็คือเราต้องมีมาตรฐานเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งในมาตรฐานการปฏิบัติงานนะครับในโครงการขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์หรือทางยกระดับเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าตรงนี้เองเนี่ยอาจจะมีความบกพร่องนะครับเมื่อเทียบกับมาตรฐานนะครับของอาคารที่กรมโยธาธิการและผังเมืองนี่เขาออกตอนนั้นเนี่ยเป็นมาตรฐานที่เราออกแบบควบคุมการก่อสร้างวิธีการก่อสร้างนะครับมีมาตรฐานครบถ้วนในอาคารบ้านเรือนนะครับในคอนโดก็เห็นว่าระยะหลังเนี่ยการวิบัตินะครับของอาคารเนี่ยจะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ถามมาในเรื่องของมาตรฐานเนี่ยก็ยอมรับว่าคงต้องมีการปรับปรุงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เองเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นครั้งใหญ่นะครับแล้วเราก็จะเริ่มกันในทุกวิชาชีพนะครับแล้วก็ช่วยให้หน่วยงานต่างๆในสมัครคมนาคมนะครับและกระทรวงอื่นที่มีการก่อสร้างเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการไปได้ด้วยดีครับค่ะสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงผู้ประกอบการเองรวมถึงภาครัฐเองค่ะในการที่จะมองไปในอนาคตในการป้องกันและวางแผนหรือวางแนวทางในการรับมือค่ะเพราะว่าน่าจะส่งผลต่อประชาชนมีความกังวลในเรื่องนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยอะค่ะขอบคุณครับก็ในแง่ของผู้ประกอบการเนี่ยนะครับที่เป็นวิศวกรนะครับเป็นช่างทั้งหลายเนี่ยเราก็มีแนวปฏิบัตินะครับทางวิศวกรรมนะครับทั้งเรื่องการปฏิบัติซึ่งต้องเป็นไปตามข้อกฎหมายนะครับข้อบังคับต่างๆรวมทั้งวิชาการนะครับในกรณีนี้ก็ต้องจะต้องมีทักษะเพิ่มเติมขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งการก่อสร้างขนาดนี้เนี่ยมันใกล้เข้าไปในใจกลางเมืองนะครับและจะกระทบกับการเป็นอยู่อาศัยของประชาชนมากนะครับอันนี้ก็ต้องควรที่จะปรับตัวเองนะครับให้เข้ากับปฏิบัติวิชาชีพแล้วก็วิชาการที่ดีนะครับในส่วนภาครัฐเนี่ยนะครับเราก็มีแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำมาตรฐานนะครับที่สำเร็จแล้วทำมาตรฐานระดับนะครับในเบื้องต้นเนี่ยสำเร็จแล้วก็มีแนวทางในการทำนะครับทำจริงในท้องที่จริงนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความวุ่นวายนะครับและขณะนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับงานกรมทางหลวงนะครับในไตรมาสที่1เนี่ยตั้งแต่
ตุลาคมเมื่อปี 68 นะครับก็มีโครงการที่เปิดขึ้นเนี่ยเขาก็ลงรายละเอียดนะครับว่าในโครงการแต่ละอันเนี่ยจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะครับเรากำหนดคุณสมบัติไว้อย่างชัดเจนนะครับแล้วที่สองก็คือมีมาตรการในการทำการติดตั้งอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์อะไรต่างๆนะครับที่จะเฝ้าตรวจดูสุขภาพของโครงสร้างนะครับรวมทั้งให้พัฒนาเป็นดิจิทัลทวินหมายความว่าในขณะที่ก่อสร้างจริงเป็นอย่างไรนะครับทางผู้ที่เป็นเจ้าของโครงการเนี่ยสามารถที่จะดูความก้าวหน้าอะไรต่างๆได้ซึ่งอันนี้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ควรจะมีสำหรับประเทศไทยครับค่ะต้องขอบคุณรองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกรนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มากเลยนะคะยินดีครับขอบพระคุณครับค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ออกไปสัมผัสธรรมชาติป่าสวยน้ำใสไร้มลพิษเตรียมพร้อมกับการเดินทางที่สุขสนุกและใส่ใจสิ่งแวดล้อมคุณทำได้ง่ายๆเพียงพกถุงขยะทิ้งให้ถูกที่แยกขยะก่อนทิ้งเที่ยวสนุกรักสิ่งแวดล้อมแล้วคุณจะพบว่าการเดินทางไม่ได้มีแค่ความสุขแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งในการรักโลกของเราอย่างยั่งยืนมาร่วมกันดูแลแหล่งท่องเที่ยวให้สะอาดสวยงามน่าประทับใจกันนะคะอย่าให้ทางม้าลายกลายเป็นลู่วิ่งเพราะเป็นพื้นที่ต้องเร่งรีบเสี่ยงชีวิตทุกครั้งที่ข้ามขับขี่รถด้วยความระมัดระวังเพียงแค่คุณยกคันเร่งเหยียบเบรกหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายจะไปยากอะไรจริงไหมครับจังหวัดยโสธรเตรียมพร้อมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบทั่วไปและการออกเสียงประชามติที่จะมีขึ้นวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ถือเป็นก้าวแรกของกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริงติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะจังหวัดยโสธรกำลังเร่งเตรียมความพร้อมอย่างเต็มสูบสำหรับมหกรรมประชาธิปไตยครั้งใหญ่ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ซึ่งชาวยโสธรจะได้ใช้สิทธิ์ 2 วาระสำคัญในวันเดียวกันนั่นคือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบทั่วไปและการออกเสียงประชามติเพื่อแสดงความเห็นว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นายธีรวุฒิชัยนนท์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยโสธรหรือผอ.กกต.จังหวัดยโสธรเปิดเผยว่านอกจากการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ประชาชนชาวไทยรวมถึงพี่น้องชาวยโสธรทุกคนจะได้ใช้อีกหนึ่งสิทธิสำคัญที่อาจเปลี่ยนทิศทางกติกาทางการเมืองการปกครองของประเทศนั่นคือการออกเสียงประชามติเพื่อตอบคำถามเพียงข้อเดียวว่าท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ด้วยการออกเสียงครั้งนี้ถือเป็นก้าวแรกของกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริงหากผลประชามติออกมาเห็นชอบก็จะเปิดทางสู่การเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรเพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไปซึ่งสำนักงานกกต.จังหวัดยโสธรได้ให้ความสำคัญกับการสร้างความรู้ความเข้าใจในประเด็นประชามติอย่างมากเพราะทุกหนึ่งเสียงของชาวยโสธรจะมีส่วนกำหนดอนาคตของกติกาบ้านเมืองในระยะยาวกกต.ได้จัดทำเอกสารประชาสัมพันธ์ซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะส่งถึงครัวเรือนเกือบทั่วนะครับทุกครัวเรือนนะครับท่านลองไปศึกษาดูเป็นคำถามแค่ถามว่าเห็นสมควรที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่แค่นั้นเองท่านต้องศึกษาดูว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีผลดีผลเสียมากน้อยแค่ไหนซึ่งจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการที่จะตัดสินใจว่าท่านจะลงคะแนนเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในเอกสารชุดนี้นะครับเราจะมีข้อมูลบางส่วนที่นำเสนอแนวไปด้วยว่าข้อดีข้อเสียของการมีฉบับใหม่ฉบับเก่าเป็นยังไงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไปใช้สิทธิ์ตามหน่วยเลือกตั้งในเขตตามทะเบียนบ้านจะได้รับบัตรลงคะแนนทั้งหมด3ใบ3สีแตกต่างกันอย่างชัดเจนเพื่อป้องกันความสับสนด้วยบัตรสีเขียวบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งบัตรสีชมพูบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อและบัตรสีเหลืองบัตรออกเสียงประชามติซึ่งสำนักงานกกต.แนะนำให้ประชาชนศึกษารูปแบบและสีของบัตรล่วงหน้าเพื่อให้การใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งเป็นไปอย่างถูกต้องรวดเร็วและทุกเสียงมีค่าโดยบัตรทั้ง3ใบนี้จะช่วยกำหนดทั้งผู้แทนราษฎรชุดใหม่และทิศทางของกติกาบ้านเมืองในอนาคต
ผอกกต.จังหวัดยโสธรกล่าวตอนท้ายว่าขอเชิญทุกท่านที่อยู่ในจังหวัดยโสธรและทั่วประเทศออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งและออกเสียงประชามติให้มากที่สุดเพื่อแสดงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยในขณะเดียวกันหากท่านพบเห็นการกระทำที่อาจเข้าข่ายทุจริตเลือกตั้งการซื้อเสียงหรือความผิดอื่นใดตามกฎหมายเลือกตั้งขอให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสได้ทันทีผ่านช่องทางของคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ที่สายด่วนกกต1444ตลอด24ชั่วโมงแอปพลิเคชันSmart Vote แอปพลิเคชันตาสับปะรดและเว็บไซต์ www.ect.go.th หรือแจ้งโดยตรงที่สำนักงานกกต.จังหวัดยโสธรปีพรกสิกรรมเมธากุลสวทยโสธรรายงานจังหวัดนราธิวาสร่วมกับทุกภาคส่วนขับเคลื่อนมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปีหวังสร้างวัฒนธรรมการใช้ถนนอย่างปลอดภัยและยั่งยืนรายละเอียดติดตามจากรายงานค่ะอุบัติเหตุทางถนนเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยสร้างความสูญเสียแก่ร่างกายชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุเพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนเผยแพร่ข้อมูลผ่านเว็บไซต์ www.thairsc.com ว่าทุก1ชั่วโมงมีคนตาย2คนจากอุบัติเหตุทางถนนในประเทศไทยรัฐบาลจึงได้กำหนดให้การสร้างความปลอดภัยทางถนนเป็นวาระแห่งชาติและเป็นนโยบายหลักที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันขับเคลื่อนภายใต้แผนแม่บทความปลอดภัยทางถนนพุทธศักราช 2565 ถึง 2570 ซึ่งเป็นกรอบแนวทางการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนนในทุกมิติทั้งพฤติกรรมผู้ขับขี่ยานพาหนะถนนและสภาพแวดล้อมโดยมีศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปีเป็นศูนย์กลางอำนวยการสั่งการและเชื่อมโยงการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะในห้วงเทศกาลต่างๆจะมีการดำเนินการเข้มข้นด้านความปลอดภัยทางถนนในห้วงเทศกาลปีใหม่ 2519 ที่ผ่านมาทุกจังหวัดทั่วประเทศได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงควบคุมเข้มข้น 7 วันนายกฤษณนันท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าในห้วงที่ดำเนินการพบว่าปีนี้จังหวัดนราธิวาสมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกทั้งจังหวัดนราธิวาสเป็น1 ใน 3 จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดทุกภาคส่วนต้องไปกำหนดแนวทางมาตรการนะครับให้มีความเข้มข้นมากขึ้นอาจจะต้องลงไปดูนะครับรายละเอียดปีกได้นะครับในส่วนที่พฤติกรรมของผู้ขับขี่ผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ให้มีการรณรงค์หรือว่ามีการเรียกตัวนะครับดูประชาสัมพันธ์นะครับให้มีความรู้ความเข้าใจด้านพันตำรวจเอกเอกชัยพรามนกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสให้ข้อมูลจากการกวดขันวินัยจราจร10 ข้อหาหลักโดยจับกุมข้อหาไม่สวมหมวกนิรภัยกว่า 1,300 คนไม่คาดเข็มขัดนิรภัยกว่า600 คนเป็นต้นทั้งนี้ได้สั่งการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ให้บูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเตรียมรองรับการเดินทางช่วงเทศกาลครั้งหน้าฝากทางอำเภอถ้ามีประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยเอาตัวเลขเหล่านี้นะไปกระจายให้ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทราบว่ามันเกิดเหตุขึ้นจริงฝากดูเยาวชนของตัวเองด้วยฝากดูผู้สูงอายุของตัวเองด้วยฝากกำกับดูแลการใช้รถจักรยานยนต์ด้วยทั้งนี้เพื่อลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดนราธิวาสจึงได้กำหนดมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปีโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลให้กวดขันวินัยจราจรตลอดจนสื่อสารให้ประชาชนรับรู้บทลงโทษที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดประโยชน์ของการใช้อุปกรณ์นิรภัยเป็นต้นที่สำคัญมุ่งสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนนมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างจริงจังและต่อเนื่องในทุกกลุ่มผู้ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเด็กเยาวชนและผู้สูงอายุรวมถึงส่งเสริมการเรียนรู้ความปลอดภัยทางถนนในทุกรูปแบบเพื่อนำไปสู่การสร้างวัฒนธรรมการใช้ถนนอย่างปลอดภัยและยั่งยืนประพิชานันท์เทพรักษ์สวทนราธิวาสรายงานท่านผู้ฟังคะทีมนักกีฬาแบดมินตันไทยเตรียมลงแข่งขันรายการแบดมินตันเวิลด์ทัวร์300 Princess สิริวัณวรี Thailand Master 2026 ระหว่างวันที่ 27 มกราคม ถึง 1 กุมภาพันธ์นี้ติดตามจากรายงานค่ะ
กลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งสำหรับแบดมินตันรายการใหญ่ Princess สิริวัณวรี Thailand Master 2026 ทัวร์นาเมนต์เก็บคะแนนสะสมอันดับโลกระดับ World Tour Super 300 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพร้อมเงินรางวัลรวมกว่า 250,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 8,500,000 บาทระหว่างวันที่ 27 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติการแข่งขันรายการนี้นับเป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์สำคัญของปฏิทินการแข่งขันแบดมินตันโลกในระดับ World Tour Super 300 ที่นักกีฬาระดับแนวหน้าจากนานาชาติให้ความสนใจเข้าร่วมเพื่อสะสมคะแนนอันดับโลกพร้อมทั้งเป็นเวทีสำคัญในการยกระดับนักกีฬาไทยสู่เวทีสากลและขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงกีฬาตามนโยบายของรัฐบาลผู้อากาศเอกมณฑลสัชชุกรนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยกล่าวว่ารายการนี้มีความสำคัญที่ประเทศไทยจัดมาต่อเนื่อง10 ปีจะมีนักกีฬาระดับโลกมาร่วมแข่งขันหลายคนด้วยกันส่วนนักกีฬาไทยก็หวังจะทำผลงานได้ดีรักษาถ้วยพระราชทานไว้ที่ประเทศไทยให้ได้รายการแบดมินตัน Princess สิริวัณวรี Thailand Master 2026 มีความสำคัญกับประเทศไทยซึ่งเป็นรายการที่ทางสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดมาตั้งแต่ปี 2016 มาถึงปีนี้ก็10 ปีที่เราจัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีนักกีฬาที่มีชื่อเสียงในระดับโลกมาร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมากซึ่งในปีนี้ในส่วนของประเทศไทยเราก็เป็นมือระดับท็อปของเราทั้งสิ้นนะครับเราก็หวังว่าเป็นรายการในประเทศไทยนะครับนักกีฬาไทยก็จะได้แสดงศักยภาพให้ได้เต็มที่เหมือนที่เคยแสดงในซีเกมให้พวกเราเป็นที่ประจักษ์ไปแล้วนะครับหวังว่าคงจะรักษาถ้วยพระราชทานนี้ไว้ในประเทศไทยให้ได้ครับรัตนภักดิ์อู่ทองกับเชิญนิชาสุใจประภารัตน์คู่ผสมของไทยกล่าวว่าตอนนี้ยังมีเวลาเตรียมพร้อมให้เต็มที่รายการนี้แข่งขันในบ้านก็อยากทำผลงานให้ดีที่สุดและอยากให้แฟนแบดมินตันไทยมาช่วยเชียร์กันด้วยเพิ่งหายเจ็บครับคิดว่ายังพอมีเวลาครับผมก็ถึงเวลาที่ไทยก็น่าจะพร้อมพอดีครับยังไม่ได้มองไกลมากครับผมก็เหมือนที่ผ่านๆมาครับอยากโฟกัสทีละรอบอะไรเงี้ยเพราะว่าก็คงไม่ได้ง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับใช่ครับก็ต้องทำให้ทุกรอบให้มันดีอะไรเงี้ยใช่ค่ะก็เป็นแมตช์ที่แข่งในบ้านค่ะก็อยากทำผลงานให้ดีค่ะให้แฟนๆทุกคนมาเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะก็อยากเชิญชวนแฟนๆแบดมินตันทุกคนค่ะมาร่วมเชียร์นักกีฬาไทยทุกคนมาเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ที่สนามค่ะสำหรับรายการนี้มีนักแบดมินตันไทยลงแข่งขันกันอย่างพร้อมหน้าชายเดี่ยวนำโดยวิวกุลวุฒิวิทิสารพนิจพลธีรรัศกุลและกันตพลหวังเจริญส่วนหญิงเดี่ยวนำโดยเมย์รัตนกอินทนนท์สุพนิดาเกตทองพิชามนโอภาสนิพัฒน์ชายคู่กิตินุพงษ์เกตเรนกับลูคัสเอกรัตน์เวสเลอร์พิรัชชัยสุขพันธ์กับภักพลธีรรัศกุลอนิชาจงสถาพรพันธ์กับสุกฤตตาสุวชัยและคู่ผสมภักพลธีรรัศกุลกับสัตสิรีตรัตนชัยและรัตนภักดิ์อู่ทองกับเชนิชาสุใจประภารัตน์ในส่วนของนักแบดมินตันชั้นนำของโลกที่จะมาร่วมการแข่งขันอาทิประเภทชายเดี่ยววิกเตอร์อเซลเซนมือเก่าจากเดนมาร์กเหรียญทองโอลิมปิกเกม2 สมัยส่วนหญิงเดี่ยวนำโดยเฉินยู่เฟยจากจีนเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2020 และรองแชมป์โลก2 สมัยทั้งนี้บัตรเข้าชมเปิดจำหน่ายที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ราคาเริ่มต้นเพียง100 บาทหรือรับชมได้ทาง YouTube BWF TV ส่วน True Vision เริ่มรอบรองชนะเลิศเป็นต้นไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook แบดมินตันไทยแลนด์พิจิตรกาญจนกุลรายงานชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือรากฐานของความเป็นไทยร่วมกันสืบสานปกป้องและภาคภูมิใจในสถาบันหลักของชาติเพราะความมั่นคงของแผ่นดินเริ่มต้นจากหัวใจของเราทุกคนรักชาติรักษาศาสนาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์รวมพลังความรักสร้างชาติให้ยั่งยืนสำหรับธรรมะเพื่อชีวิตวันนี้เสนอเรื่องฉันทะโดยพระธรรมวชิระนายกครับฉันทะผู้ใดปฏิบัติให้ครบถ้วนบริบูรณ์ย่อมประสบความสำเร็จสิ่งที่ตนประสงค์แต่ถ้าบุคคลไม่มีคุณธรรมจะทำสิ่งใดๆก็จะทำไม่สำเร็จแม้อย่างเดียวนี้เป็นโทษของการขาดฉันทะแปลว่าความพอใจที่จะทำหมายความว่าพอใจที่จะทำความดีด้วยความเต็มใจและตั้งใจอย่างแรงกล้าเช่นการศึกษาเล่าเรียนศิลปะวิทยาทั้งทางโลกทั้งทางธรรม
การประกอบกิจเครื่องเลี้ยงชีวิตการปฏิบัติพระธรรมพระวินัยการทำจิตใจให้สงบจนกระทั่งการทำจิตให้หมดจดจากกิเลสธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ด
นาฬิกาประเทศชาติเผชิญวิกฤตช่วยกันคิดแก้ไขด้วยใจอาสาวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยขอน้อมเกล้าถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงเมตตาเหนือเกล้าขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. We, the collective voices of Radio Thailand Chiang Mai, join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. Adeur Thai มิขอส่งเผาอามาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงควยตาโอดาเลียกาชายันดาชอเนมาอายออามามิขอเปียวเนไทยมิขอกะดูอาคาชอเจอกะดูเงเกเนลาหมายแอจิชนีถามิเนนือมาละเควมาเงเลชญาเธอมิเนอาดิมาโยหานาลูอายองเนเกเนโยเยบอเนมาอีนอายอมาโดอาดิเนโกเอียเนควยตาโอดาเลมิเนนือมาหน่วยสาวเนวอโจโจเกญาอาดิมาโยหานาลูอายองนือมาละเควโยจอนาลูเนเกเนโยเยบอชอเนมางามาอาเขาชดเจอโยกานาลู
อาเยนิวเจลังเงอันนี้เชวบาลาเชสีอาคนนี้พังอายาโกเชสิเงนอถึงกับคณะรัฐมนตรีบอจาวล้วนอาเยนิสัญชาติก็กอสาลัวเดินชาวบ้านเนี่ยก็ดูเดและบจางหาเดยเนียวเดถึงกับย่อมมาตรา17แห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพศ2522และขั้วถึงกับเธอเนี่ยอาเยนิถึงกับไทยมีของหลักคุยพ่ออ้อเหลียวว่าม้อนี่จอลาเดอเพราะเนี่ยรอทะเบียนประวัติและขั้วเธอย่อฉาเจียเดินนะขอเนี่ยเยเนียวถึงกับย่อหาก็ดูการขอสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและขั้วเธอเดินยาเมเจเดเยเนียวเดเพราะเนี่ยเยเนียวมาตรา7ทวิแห่งพระราชบัญญัติสัญชาติพศ2508อาเยนี้เฮก็ถ่ายมีของหลักคุยแต่แล้วแน่อาดามังนะอามาเธอกาทะเบียนประวัติบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนและอ้อเธออาเยนี้สัญชาติสัญญาเมเจเดเยเนียวเดใช่ก็ดูนะขอในกู้เทเมืองหลักคุยย่อนะเธอกาสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองและคุกาสัญญาเมเดยมือยอหลักคุยนะเยเนียวเธอกาในอำเภอโยฮันเนโจดัวรอราชการอายามหลักคุยอันนนีเชวบาลาโกซีอาคนนี้พังอายาโกเชวขวงเกนีเดเยเนียวสปสชงาเสียงเนเยสีละเฮโยกานาลุเจทมาบินนาลาวัสิจกากาบิเอเมเฮือบัดทองยาเดกดูเฮลวยเมจามีอาบูจาพิเลอสีละตาพอที่โกละเฮอามีอาปุโกละซาเลญเมจาโกเสียงเนนีหวงเกมาทาเจเลนีลาซาลัวโยกานามาเลงนาโกนาอุดเฮบาวานโกเชงาโคละตาเดโยฮามาชอบานยาอุดทาลัสเมียนาอุดนาโกโลคุมเจจอยอุดโลกเอสนาโกนาโดลาอุดเฮทียากิโลเจอุดสิญญาเจมอนาสปสชติซุมจำยอสปสชเขต1เชียงใหม่นากาจำยองาซุมนีเยงาซุมงปายดามอุดนากาตีโกจำยอนึมานาโกนาลูอุดนากาติซุมนีซุมโยกานาลูก็ดูไม่ได้ยอปอนาลูเฮตาฮอดังเงอุเฮฮาเล PM 2.5 เฮมีดาลางอะไรสิลางาอาดูมาเนจังเงดเจอปะปะกัวเงเจมีจาเคมีเนเฮดดตอลูชัวยามอดดลาเนมัวฟาเนียมามึงอะเดเมียนพีลาขบจานาลาฮอเนสาโกพปานกอขอนีเปลายังาอาดูมาโยกานาลูกุมวันเนมีจามาเคนีโยฮาเนยับมุเนยับเพอเลอเธอโลไถเนเฉเนปุยเกมีจามีกาพี่เพราะเนบอชอมยาลานีอาบอที่ขอหลวงเขาที่ขอหลวงกุมเนมีจาตาเคเดเหมือนเนโยฮานาหลวงอยู่เหมือนจะซาโดนีจอนยาผาเหมือนเนสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์พปาเนจะกาเงเดเสียงของท่านมีความหมายต่ออนาคตประเทศการเลือกตั้งคือโอกาสสำคัญที่ประชาชนจะได้ร่วมกำหนดทิศทางบ้านเมืองขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งปี 2569 เลือกคนดีเลือกผู้แทนที่ตั้งใจทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนบดีปล่อยให้เสียงของท่านเงียบหายเพราะประชาธิปไตยเริ่มต้นที่การไปใช้สิทธิ์ร่วมกันไปเลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงกันวันอาทิตย์ที่8กุมภาพันธ์2569 8 โมงเช้าถึง 5 โมงแลงใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่ออนาคตของประเทศไทยข้าชอแม่น你照顾灵啊，到我土呀卡不，让你怎么灵啊，到我朝呀卡不，错怕嘛是早茶路那一步，什么我那嘛是过了那一步，我努嘛是。
za nga je masila da ge mi a cho za nga je云西啦哟哈冲呀西啦个那呀哟哈冲哈咪da yu ni nai we a cho cho mi pu le yu nya du mi ai mo le cho cho lu a du za ni ki pu ma jan le so me ye nya we ti du ma ta za ni cho cho le a ti gu long hu mi ye ina ya mo jo ne dong nge cho ta ma he
干嘛喏？我一个他不这怕个他的自己个个安呀个个嘛，会跑那跑，会搬那搬，会让个个个的那，爱穿怒安呀。比我一毛美。อุชพออุตุธรรมเดยินี้มีขังยาอยู่กะนาลุเนยิเนียวอินานาจนเจอโกนงอนกละแม่เดจนเฮจอละคือรอยิเนียววันนั้นอันกละแม่ยินี้เทียนานาคนอินายานามีเนรอเลยยินี้งะมาโดคนเนี่ยวันายานามาเดยิเนียเดที่มีเนอินาเฮกาอายาจังฐานในปิจาเลเดและยินี้เฮกาทอนจุละเงเนเอเนธรรมายินี้เทียนาเทกามยอดัวปานากาหุมาเงช่องเลยนะคนนี้เฮมาบาลานยาเลมาจัวโลและนะคนนี้ยาชิญาพายเดียเนียวอายาจังทันในบิดางาลาลอยนิวยอร์นนาลุทอนจัวโลทอนจัวลาเนี่ยเย็นนี่เนี่ยก็ต้องเชื่อก็ก็มาดอเชื่อบิบยอแล้วก็มาเย็นนี่เฮกาพอในบินาหาดาเฮกาจอนเฮกาเนี่ยเราจะกาเอกาดาเนี่ยบิสิบิกามาเดเย็นเนียเดที่มันในยอร์นาลุเนี่ยที่เขารู้จอดามาเย็นเนี่ยล้อเย็นเนี่ยจอนาลุช่างเทนนะหาลาวล้อล้อมาข้อปานในมาเฟบัวปานในมาช่างเทนเนี่ยนะฮะยาแม่เดเย็นเนี่ยเดอินนะกว่านั้นอันนั้นชาลาล้อเย็นนี่ก็ต้องเชื่อก็เห็นนะคนเนี่ยไม่มาแก่ล้อเย็นเนี่ยถ้าการเลือกตั้งและคู่เธอเกิดละแผ่ละแม่เย็นเนี่ยล้ออันนั้นแย่บาลานีสีอาคนนี้พังอายาโกช่วยกันเอาไทยมีคนโดยนี้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและรอเย็นเนี่ยสสเชื่ออันนั้นเกิดละแม่เดเย็นเนี่ยเดที่มีเนี่ยเธอก็ตะกอก็ดูง่ายเย็นเนี่ยอาคาโนจะกาเอกาดานในบิสิบิกามาเดนะฮะเนี่ยไม่เดเยเนี่ยข้อเนี่ยเราเธอแต่มังเออเดืออาขาก็อเดืออาขาเดเจตกอขอเนี่ยข้าโนพันดาเนี่ยมาเยเนี่ยหรอที่มีในเฟซบุ๊กปานในนะฮะลูนะกดไลค์กดแชร์เธอจะไหนเนี่ยไม่เดเยเนี่ยเดที่คนเราจะได้มาเยเนี่ยเหกันเนี่ยนะเยเนี่ยอันนั้นจะไม่จะกาเอกาดานเนี่ยมานิมสอเหกันเยเนี่ยทอนเจออเดืออาขาอันนั้นนะทองลานะฉลางาเดยเนียวบาลาสีนะคนเนทีซีอาคนน้ำมันที่โคงาเดไทยอันนั้นอินาวันเสาร์อันนั้นเชสีบาลาสีนะมกราคมอาโคนะคนเนนิพังอายาโกช่วยงาเดยเนียวเฮนะโคโตลาโตเยอินาทอนเจอนิมสออายาเมลาโคเดงานนี้ก็แลมทามายาจกาดานมีนาล้ออันยิบุยูเนชาต่อชาติบิมเลนะหะดามาเยเนียวชาเลอาทอ
ธอนะขอเนี่ยญี่ปุ่นอยู่ในชาต่อชาลอเยเนียวโยกานาลุยนะฮะเบียวด้วยเยเนียวลอเฮก็จนว่าปาลาเนี่ยนะฮะลาโยกานาลุยเอาดูธรรมะเดมาข้อปะเนี่ยนะฮะมาเฟซบุ๊กปะเนี่ยนะฮะมารอเยนี่เทนในนอกนานามิแน่รอเยนี่ซาเลยนะฮะขอนี้โจดูรอเดิงอันเนี่ยก็จะกะกะนะฮะรัญญาแต่เดเทียนาร้อยอินขอเนี่ยก็ยังมัวสิเลรอขั้นที่สองมันมายานาเลและกับเนี่ยนะฮะอย่างละคือขอเนี่ยจอลูดูรอโยกานาลัวกับบิกมาเดเยเนียเดงานเนี่ยอายุเชื่อเหมือนที่ขอลัวจอดามาเยเนียวก็ในร่างงานเนี่ยก็เริ่มทาวจะกะดันเนี่ยมาเจรังเงะรอเยเนียวอันนั้นเชติบาลาทิซีอาคนยี่พังอายาโกช่วยรอเจรังเงะจอนเงนอนาขอเนี่ยถือการเลือกตั้งอบตและขั้วเธอยาแม่แน่เยนี่ไทยมีของเดินเนี่ยอย่าไม่เดเยเนี่ยเดไอ้ขอเนี่ยถือไทยมีของในดาวหัวปะรอห้อเนี่ยถือเนี่ยอำเภอกันทะลักรอจังหวัดศรีสะเกษและกู้งานแถเยเนี่ยรอแต่ก็จะพอนะเพื่อนกันนำมาจางอาเซียเนี่ยอยู่ยิงๆแล้วมาจางมิเนี่ยรอใจที่จ้องรอเฮน่าเกิดละจ้องบิชอเชงาเดเยเนี่ยเดน่าถือเธอเดินแต่มาเงือรออัตกาอบตท่าชะม่วงอำเภอรัตภูมิร้อยเนียวสงขลาเหมือละเครื่องเดสงขลาเหมือละเครื่องนะขอเนี่ยเธอเนี่ยอบตเธอบิเชื่อยากันเนี่ยมีนี่นะที่มาบินเนี่ยเดและพัดโดล่างเจเลยเย็นนี้รอพัดโดล่าโทรว่าชอนโนโวแล้วก็ว่าเถอะยเจมาเจงเงี้ยเราเลยเย็นนี้ยเจมาเจงเงี้ยช่วยยาเลือดตั้งเลยยาที่พักจอการอที่มาเกิดเดแล้วรอสิยากายาเนี่ยเธอก็อบตเกิดมาเดแล้วช่วยไม่ต้องเลยมียากาแต่ยาเหรอคนลงงานเถียเนี่ยที่มีเนี่ยที่มาเกิดเดแล้วพอปามีอาเจมีเนี่ยรอมีเนี่ยเหือเหือรอนี่แบบนี้ชนในคนเนี่ยเหือยังเดแล้วคนลงมาบีเกิดเดแล้วงานเถียเนี่ยมีเนี่ยที่มาเกิดเดแล้วก็ถ่ายมีเนี่ยรอเลยอย่างนี้เธอมีเนี่ยเธอก็เธอเดินนะขอเนี่ยบีกอไพ่เจเยเนี่ยเราบีเชไพ่เดแล้วงานเถียเนี่ยน่ายนะขอเนี่ยถือก็ชุมยอดองเลียกเราแล้วยอดบตกมาเดแล้วดองเลียกนะเฮน่าเกล้าปัวชุมยอดพัดองเนี่ยไม่เดแล้วจะอีสองเดเยเนี่ยเดที่มีเนี่ยเราถือก็อบตท่าชะม่วงเราสงขลาเหมือนเราคือนะขอในที่โปพยาเชพางาสิเดเยเนี่ยเดโนวัวแล้วคู่เธอเราถือก็มาคนไหนเดแล้วจองถ่ายเธอเราเยเนี่ยมีอาเจมีเนี่ยรอเยเนี่ยบีกอพางาเดเหที่มีเนี่ยสายก็ดูนะขอเนี่ยเยนี่ยกนะรู้ในอีเมเยเนี่ยรออดีตอบตหือละมาละนี่อสุวะบินเนี่ยบิมเล่หมดเนี่ยอสุวะก่อนเนี่ยบิมเล่หมดเนี่ยแล้วรอเยเนี่ยมีเนาะงาเยเนี่ยอย่าเนี่ยมาเยเนี่ยการเลือกตั้งอย่าโป้นะลูกเกลังเนี่ยอย่าจอนะลูกอย่าเมาถิ่มนะขอนี่ช่อหางรอสตาร์เนี่ยหืมยาเนี่ยเยอะเยเนี่ยงาเกิดมารอเยเนี่ยเฮืองามีหอมีเนี่ยงาก็มุดดูมีเนี่ยอย่าเกิดแม่อเดือไทยมีของหือละมาละนี่อเดืออบตหือละมาละนี่ที่อันเนี่ยทบีเยอะเนี่ยเดแล้วเนี่ยเยเนี่ยสมยาบะงายาบะบินเนี่ยเยอะรอยอมายองเงี้ยมาเงือเบอเยเนี่ยรอสัวเยเนี่ยสดายองเงี้ยบิดาลาเนี่ยบิยุมลาเยเนี่ยรอเยเนี่ยขอมาเงือกาลอไอ้ฮึบะยอมากายามเลยนะฮึก็ยุขวเล่งเยเนี่ยอเดือรอเดือเยอะเนี่ยเลยการอเยเนี่ยเห็นรอผัวก็จ่อจังมือเรามีจาก็ก่อจังเราให้อาศัยเนี่ยพัดจังเนี่ยเราขอเทียแห่งเรามายุ่มเนี่ยเราจีมีเนี่ยงานแล้วเกินหน้ายมือเมื่อมาจังมีเราสุดท้ายก็อยู่โดนในจ่ามีเนี่ยเราแยกงานแทนเนี่ยเราแต่มีเนี่ยอาศัยเนี่ยอยู่หาเด็กคนละแม่อยู่หาผัวอยู่หาตำบลละคนเด็กคนละแม่เนี่ยเดแต่มีเนี่ยเราอาหัวยี่นะหัวเราอยู่มีอันนี้มาก็เลยนั่นไม่ผัวป่าก็ตัวหัวเราทับบีเจละทับบีจ่าเนี่ยเราหอมยังมาแกก็สอก็ละอันนั้นขอนี่พักเกิดละแม่สอไม่งั้นเจอเดือไทยมีคนเดียวเนี่ยยาฮอลดาเนี่ยเดือก็ดูก็ยังเลยเนี่ยเธอมีเนี่ยเราเนี่ยเดือไทยมีของเหอะไม่หัวป่าคือละมาละเนี่ยก็ดูเนี่ยที่การเนี่ยทับบีเนี่ยยาฮาเหอะไอ้น้องก็ขอเนี่ยเธอก็เราอย่ามาจนนั้นลูไอ้ลูกง่ายเราเนี่ยอย่ามาสออย่าเกิดเลยอย่ามารัฐบาลอย่าเกิดเลยนะเนี่ยก็ดูเดือไทยมีของก็ดูเจเลยแล้วเราเนี่ยเธอก็อย่ามาเนี่ยก็จะมือพาหัวเนี่ยเราเนี่ยก่อนเนี่ยเลยเดี๋ยวสัวสอบิกเกอร์หมดเนี่ย
อาซัวรอรัฐบาลปาบิกเนี่ยก็บิเลี้ยหมดเนี้ยแล้วเลยเหนียวนะเฮก็โปเกลียก็ดูนะรอเลยอย่างนี้เธอก็การเลือกตั้งสและขั้วเธอหนาเดเสือซุ้มต่างเกินยากองอาเดเยเนียวเดเธออาดัมเบลตานะขอเนี่ยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและคงอาเถยเนี่ยรอเฮนาเลยเนี่ยยอเลยหุ่มงาชอสีชมพูแล้วคู่งานในนี้รอสีชมพูยอเลยตาหุ่มนะขอเนี่ยโดยช่วงนี้เกิดนะขอนี่อาเกมาอาเกมูอาเกพักการเมืองและคู่อะไรเนี่ยสบิเกเรื่องหมอนยาแล้วรัฐบาลบิเกเรื่องหมอนยาแล้วช่วยหามาดูมาขอนี่รออามูพักแต่ขอเนี่ยกองาเนี่ยรอเฮก็เฮปวก็ดูนะขอเนี่ยงาเชพักเจเนี่ยอย่างอาเดเนี่ยเดทก็ชมยอดองถารอสมาทาเลียวรอเนี่ยโยหือแล้วนะขอเนี่ยกวยพักเชพักเป็นอย่างอาเถยที่ดาวขอเนี่ยเธอตัวลุงในเจล่าเดอรอเนี่ยที่ไม่ในโยหือโยตีแม่อาชัวรอเธอก็เกิดมาเกิดมูรัฐบาลบิเกิดเรื่องหมอนยาและโยเลยถึงหัวเนี่ยก่อนเนี่ยรอเดรอเนี่ยง่ายขึ้นมาเฮมูแล้วมาพายเกิดมาเถยเนี่ยนี่หน่วยเจกันในเยี่ยมีในรอเลยนี้ไอ้ขอนี่เฮก็ไอ้เนี่ยเฮนะขอนี่เธอก็อยู่ช่วงนั้นไอ้เกิดรอเกิดมาเกิดมูรอรัฐบาลบิเกิดเรื่องหมอนยาและเธอก็ถึงก่อนเดเนี่ยยอมาเธอก็ชดเชยโดยเลยไม่อยู่หาช่วยหาเธอแล้วเลยนี้รอเดเนี่ยเดเธอก็พักการเมืองหัวป่าก็ดูเธอใช้ยามนี้ยาเดินนะคนเนี่ยมาสอมียาโดยเลยยังงาแล้วก็ชดเชยยาเธอเนี่ยไอ้หรอที่มีเนี่ยรอไอ้นุ่มในหัวยาแต่เธอเนี่ยสอหัวป่าก็ดูนะพักการเมืองเธอรอเนี่ยอาเกมาอาเกมูเบอร์อาเจงาแล้วเขาถามเนี่ยอันนั้นก็แล้วนะคนนี้ก่อนเนี่ยเล่นยาแต่เดเนี่ยเดในใจที่ตาก็ดูนะคนนี้เธอก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและคงอาเถยเนี่ยเธอก็หุ่นนะคนนี้รอสอยู่หาเขตละคุยเราอยู่หาในจอดูละคุยอาสัวบิเกเลหมอนยาแล้วเราช่วยหาโมดูเชื่องาเถยเนี่ยเราอยู่หาเขตละคุยอยู่หารอเนี่ยอยู่หาเขตละคุยอยู่หารอยมยากาจ่อเนี่ยเธอก็ช่วยมีดอนทะเลเราสสามารถทะเลเธอเลยก็งานเราในนี้เรายอมยาพักการเมืองหัวปานเนอร์เลยก็เราอามามุยอมยามุหัวปานเนอร์ดีเธอมีเนี่ยเธอก็เธอพอขอเนี่ยเราอาสัวบิเกเลมอนยาและขอเนี่ยเราเดือเขตละคือบิฮอลิดาก็ดูเดแล้วงานเนี่ยเกิดเจก็อยากขอเนี่ยก็งานเนี่ยเงี้ยช้อนเนี่ยก็เหือนะฮิบาเรารัฐสภาและคุกการเลยในบิเงี้ยเลยหมอเมียเลยแล้วเราเองบิเลยหมอเมียเลยแล้วนะขอเนี่ยชอบหามาดูเหือมุยาพางานแล้วขอเนี่ยเหือก่อนเนี่ยเดเยเนียวเดนายใจที่ตาพยางานเสียเยเนี่ยหรอแล้วก็ตานะขอเนี่ยบัตรออกเสียงประชามติและคู่งาเยเนี่ยเขาก็ตานะเขารอเยเนี่ยยอเสื้อเดเยเนี่ยเดมันนี่นะเขาก็ตาเราก็ก่อนนะยมือพายมายังเงเกยเยเนี่ยเรามายังเงเกยเนี่ยไอ้ขอนี่ก็ตอปาก็ดูนะเราเยเนี่ยอีกข้ออย่ายุ่มเราหลวงบิเกินเนี่ยจีมาเจเยเนี่ยเราเธอก็เนี่ยบัตรออกเสียงประชามติก็ดูเราเยเนี่ยเธอก็รัฐธรรมนูญเราเดือดถ่ายมีของเราคือดื้อในยุ่มดาวอีจังเฮก็ผ้าหมอเมียโลเราโยสึยาหมอเมียโลมายาหมอยาโลแล้วเราก่อนเหนือเดยเนี่ยเดยโยสึยาหมอเมียแล้วนะขอนี่รับแล้วคั่วกากบะแล้วคั่วเธอยาก่อนเหนืองานในนี้โยสึมายาหมอยาเลยแล้วนะขอเนี่ยไม่รับแล้วเรามาเกิดเดแล้วยาก่อนเหนืองานเนี่ยนายอยู่ฮักเกิดหมอมาโลมาเกิดหมอมาโลแล้วชาซอฮอเนี่ยเราก่อนเหนือเธอนะขอนี่ช่วงอันนี้เกิดเราย้อนยุ่มนาหลวงเกินเนี่ยเธอก็รัฐธรรมนูญเสือเฮก็เฮก็รอบิเกินในจีมาเดและงาขอนิยามาอาจิโยทั่วเนี่ยรอเธอไม่เนี่ยเนี่ยเฮก็กือขอเนี่ยรอเนี่ยเฮก็กือขอเนี่ยเธอเนี่ยก็เลยเนี่ยไม่เดเนี่ยเดมันก็ได้ยุ่งให้เนี่ยติดต่อขึ้นมาขอในเนื้อรอเฟซบุ๊กขึ้นมาขอในเนื้องารอเนี่ยยังรัฐธรรมนูญเสือเฮก็ดูมาก่อนเนี่ยเกิดมาโลมาเกิดแล้วเธออายุมืองาอายุมามือก็ดูงาแล้วขอเนี่ยเธอก็อยู่ทั่วไปในขอในหอยะติดต่อเขาไปในขอในหอยะไม่เดย์เนี่ยเดย์เธอก็ชอบจะสิจกอ้อนตัวเธอก็เงี้ยอ้อนถามขอนี่ยางง่าเธอเนี่ยไอ้ขอเนี่ยอย่าชายอย่าดอดูเดือก็ดูนะขอในเธอก็กตอไปในพัดดุมจะโดดเลยเนี่ยเนี่ยยุ่มนาหลวงบิ๊กเกอร์เนี่ยเลยเธอก็ถึงคือหอเนี่ยล้อเนี่ยหนึ่งมาเนี่ยเจ๊เนี่ยก่อนเนี่ยยาเตะเดย์เนี่ยเดย์มีในเหนะขอนี่เห็นยุ่มเธอก็อันนั้นเย่บาลานีซีอ่ะขอนี่พังอายะโกชิวก็เลยเพลงาเล่แล้วเนี่ยเรามาสิญญาเดอคนนี้สิญญาภายแล้วจะกะกะด้านไหนเลยเนี่ยถึงมีแนวล้อเนี่ยนี้ช่วงนั้นก็ถาวรล้อเลือดตาญาล้ออยู่ฮะลูกที่อันนั้นทบีเยเนี่ย
เยอะน่าอย่างไงเยอะมาเงาเดรอที่มีในเดือไทยมีของคือละมาลาญานี่เดือชอหาเฮยองนาลูยาพามายีกันนี่คือละมาลาญานี่มือดาลาญานี่รอดือมาล้อผู้บาล้อมายาสาผารอเยเนียวสู้หวังขอเนี่ยรอเธอมุญญาผังอ่ะแล้วขอเนี่ยก่อนเนี่ยเราเดเยเนียวเดเฮกันนาเนี่ยแต่ชาติบิวมแล้วพระนหาดามาเดตกาตาพยาภัยเขาในอันกุไก่ในชาติต่อช่างงาเย็นยาล้อที่เขาลอยนาหาเปียดามาน้องงานแน่จอยชาเมียลาคูผิวโดเลนาอาจวยงาเมียบีเยอะขาเลยไงพอใช้แกเมียโลอันนี้โอมานี่นะมา Mama ni em
ฮนาขอเนี่ยดอชาใจที่บิวมาเยเนี่ยพอในบินาหาดาลอยนาหาเบียวดูเดยเนี่ยเดเฮก็เนี่ยนะเดืออาขากากอพอในบินาหาดาเนี่ยเนี่ยอาหัวอาโพฮอเนี่ยเธอเนี่ยล้ออาโดอาถูปอเชียกูเนี่ยอาเดืออาขายากากากอจะอังถาล้อบินาหาดาเนี่ยเดยเนี่ยเดที่ขอร้อยนาหาดามา有啊，那你知道你到底讲呢？有好快慢慢好多用卡里弄啊卡。这面从呢到这车呢来了，有卡呀，一万五弄啊子嘞，一万五弄那怕面糊呢，好多就还一般呢用卡里呢，就都嘞出差去，有头就伢去嘞，全部慢慢弄起就弄啊嘞，那这面这路线面去啊，就还地方呢。ทานในร้านในยุ่งขาหรือไม่ยออันนี้ก็ไม่กวนรู้ดูงานเราที่อยากนาราโกลานาตัวละสาวหรอกชดอยู่อยู่จืดตัวและพอชมพอต้องเดชหาแล้วนะยมยาก็อยากสิชกกันเธออยู่ว่าอินโนนะก็มาอยู่ที่สุราพาเองอายุสุราพางานเลยนะอยากจะรู้ว่าที่ฮันในยุ่งเธออินโนที่มาเธออายุไทยอันนี้นะดูทีมกอลามอดูจะสามารถดูแลนะเบยาพาราเซตามอลจามันนะไม่ยอมนะทุ่มจานะกับพ่อนั่นละทุ่มจาเลยนะคนนี้มอดูอยู่ยี่ตาเล่ถ่ายเนี่ยนะดูเจ้าดูที่ใส่ละใส่เตะเลยยมือรู้อยู่ดูเจ้าอยู่หลังอายุเนี่ยขณะไอ้คนนี้จีนในจังดูหลังอะไรในชดเชยนะอยู่ที่ยอมมึงอ่ะพอช่างจากอาเสียรัวพอตัวกันเลยตัวใครตัวผู้ตัวกันในจังดูละให้เราชอบจังดูนะที่หาเรื่อยๆอย่างนี้เราอันที่มีขณะจากสิกอแต่มังอาชีพก็ยังก็จากที่จีฮูเนี่ยพอช่างสนอดาตัวกันเนี่ยจากตัวละลงเอาไว้เลยแล้วบุ้มเลยใต้ช่อหางจีใต้หลือเลยคุ้งเรื่องเดือดจีช่อคอเลยช่อเชื่อเลยนะอายุมาคนนี้อายุส่งพากาดีเนี่ยเขาอยากจังดูใต้หลือเขาอยากขณะอายุมาพอนะใต้หลือไม่ยอมดูโอเคพอเราพอนะเราเบื่ออยากดูแล้วเลยเราเบื่อพอเราจำมาเหมือนนะใต้หลือพอเราใต้หลือมาเหมือนเราเบื่อตายเลยจีเขารู้เลยของเนี่ยเจียยังอาจารย์หรอกขณะเดี๋ยวหาอย่างเงี้ยขาพัดต่อกันเลยนะโอ้ใครอยากจีตัวมันยามของเนี่ยดีเลยซุ่มเน่นหน่อยจีอยู่จีอาจจะพอเดินจีเลยขณะจีสื่อจีเลยอามาเน่นน่าจะก็คือพิจารซึ่งให้ผู้ร้านคือเก่าแล้วก็จะก็ปล่อยมั้ยจ้ะขณะงานจีผู้ชอเชื่อหอหรออยู่หัวอยู่หรอเชื่อหอนะงานก็คงชอเชื่อหลัวเธอนี่พังงานยาเชื่องานในชอเชื่อหลัวดีผู้เชื่อผู้เดมาดิชอเชื่อหลัวนะงานต่อมาช่วงสิอาจีอยู่อยู่งานเลยชอเชื่อขาผู้ชอเชื่อเนี่ยอาเปียบ่อยจุดเดินนะหาหน้าหอเช่นนะอาคาจะกันนะยุติมือที่มาอาคาทีมนะมาเอ็นมาสิญญาหรออาดึงหากอลนะมอตัวหัวธาตุทั้งสี่เลยจังอ่ะดินน้ำลมไฟแล้วนะล่างมอตัวหัวยนลงยาจุดยาฉีดต้องล้อใช้อยู่ยาสมาร์ยาเลยยาดินน้ำลมไฟเลยคุ้งหรอแล้วก็คือนะดึงหาอาคานะจะยืดเธอจ่ายตัวยากยุติชดเย็นนี่ที่ยมือบีมือโลแล้วอยู่หามอดูมอสามล้อมบีลงโลแล้วเขาอยากจะยังไงอยู่ปุ๊อยากแล้วเนี่ยมันน่ะจะยืดที่หาจ่ายตัวขอที่จะอู้ลงอ่ะหรอตัวชอเช็ดด้วยนะแล้วฉันอยู่อ่ะมากันยังไงนะเนี่ยมีของพาราเราอยากอาบ่อยมีอะไรอยู่ยังไงอยู่ปุ๊มาสิญญามีหรอมาจอดถ่ายจริงมาขาถ่ายจริงขณะที่ปุ๊บสิญญาเดือด今年的这一块妈妈叫人家嘞，马路人家在起毛去养表来了，做毛起毛呢，这个吃高表啊，来好多毛啊。所以呢，这个还来讲一个，我有种那阿卡会要讲都忙啊，阿不要阿飘了伊，卡要讲都在那。อายุลูกเนี่ยอย่าติดชกง่าขาดเลยใส่เงินแล้วก็ราคาจีอย่างง่าเลยผมจังหลูถึงง่าจังหลูน่าเชื่อวิจัยเลยจังง่าหรอชดเชื่อหรอขณะเสือพัดตุ่มโบเลยไอ้พวกง่าหรอขณะโบนะนี่ว่าโบโดลานะโบอามาจีง่าจีร้อนว่าไอ้คนจังอ่ะอาโบคือเนี่ยเยอะปังอ่ะก็จะยกบูยาจีเจแล้วหรอเดี๋ยวหารู้จบบ้ายาจีเจเดี๋ยวเขารู้ยังอ่ะไม่ยอมมิถายเจยอมยาเลยลองก็ผู้หลานยาจีเจเลยขณะลองก็ยาจีเจปูยาจีเจเขารู้บอกอ่ะขณะ
ทุลุเวก็บัวนะงะยะตากูเจยังอ่ะยิ่งจักอ่ะบ่ได้อาไทยโนดิน้อยยุ่ยๆเนี่ยอะดึหาสีมามึงอ่ะแล้วนะยุ่ยๆอีนอบ่ลอยอาคาจาเตชอจนชอลาวจอยจาจันชีนะโอ้โลชอเข้ามาไอ้บิดอะไรไม่ลอยอะโลหุ่มนะมันเป็นอาดึหาก็โลกจบนะธาตุธาตุน้ำพอลิงอ่ะอยู่ถ้านั้นน่ะอยู่หาสีแล้วอยู่หาสีอยู่หาสีบิมือเราเหรอทีนี้เนี่ยอะดึหาคาถ้าเราชอบเลยมาจามมาเลยเนี่ยเฮ้ยเราชอบก็ยุ่งตัวไอ้ดีไอ้น้าอยู่มีอะไรอยู่จีนาทีจีอังเลบอยู่จีมันมีเชฟผู้ละเดินนะบอกเขาเข้ามาไทยเจอในวัวแล้วแหละแม่เนี่ยแล้วเธออยากติดชกนตัวเธอทุกมีเนี่ยอาจจะพี่อยากจะรู้เธอยาตากูเจ็บปุ่มถ่ายงาดิยาตากูเจ็บนักก็เลยจังอ่ะนักก็น่าเล่านะดิฮะมาดูตามมาจีจ้ามาจีน่าละแม่เนี่ยหรอโปโลน่าละจีนักก็ที่ยาตาเช็ดตีจีนักก็ละแล้วเขาถ่ายงาล้อทุกการอาทิตย์ห้าขาชุดจีน่าดิที่ยาตาเช็ดตีจีเธอนะคนนี้อยู่จีน่ารู้งะยาจื้อร้อนว่ามาจียังไงร้อนว่าคนนี้มาก่อรู้จีก่อรู้แล้วดูก่อรู้แล้วเธอคนนี้นักก็สมัยเธอตีจีแล้วส่งไงอยู่จีมันน่าละน่าอุชช่วยไงแม่เราเลยแต่เฮ้ยนะอยู่จีนักก็อยู่สิตัวไรนนายกามีเฮ้ยมาจีช่วงอ่ะจีพอมาหรองั้นแม่แต่พอเราจีจ้าเนี่ยอาทิตย์ห้าไปอยู่รู้นะจีเล่เลยนะบัวเลยแล้วก่อตรงอ่ะขณะที่มีเนี่ยงานเนี่ยเมื่อไม่หย่อเลยนะเพิ่มมาหูอยากจะชกกันยุทธาเทียนล้อหรอยุทธาหลวงเนี่ยเพื่อนน่าอยากอ่ะบอกขันยาขาลาสัญญาลาซาอะไรงั้นเขารู้อ่ะบอกเธอก็ตัวอย่างอะไรยุทธวเนี่ยขัดเดียดขัดเดียมาขัดเดียดขัดเดียถ้าทุกไปขณะที่มีอันนี้บุตรพิจารณาอยู่เพื่อการอ่านต่างแต่ตัวของเราอยู่ปุ๊บอันน่ะงานที่พันหาเธอนะคนนี้น้อยยุ่มอยากก็ก่อยยุ่มยาตากูเจจอสิญาทานเนี่ยใจมักกุพูลาตาโลอยู่จิมันน่ะที่ยาตาชิติเจงาลอนอิยุมโนยากาพูลาเฮตกาโนเฮโลไอชเชโลตกาคาทามาลานิมจะปะยุมีอะติอุเชชเชติงาลออันน่ะยุมีก็ก่อเอมานิมจะปะยุมก็ก่อเฮเลจันเทอยู่ปุ๊อายุปะนี่อยู่ลอเลยอันที่ห้าข่าวยากาเลนะอันนี้วันโนจะเดือดร้อนว่า都去将个你妈个奶奶嘛乌啊了，阿姐奶奶那个阿超，乌呀姐，呀个阿超都有个靠买包来个啊了，三年后呀个都会都考级嘛个了，你嘛个呀个的，看那提到那呀个得用来好嘛个出去了，那个那了，看那对面呢，哎话有可能会不啊，因为伊不要靠嘛女的里面。ตัวรู้เว้ยอย่างอ่ะเนาะอันนั้นที่หาขายอยู่กึ่งอะไรเล่นนะให้ได้จะอยู่ปุ๊บนับปฏิอาปออาจีอาตัวตัวขอเล่นนะอาชอมันเงือมางาโลโลขับผู้งามิชามิช่างเช็คกูไรใหญ่งาล้อหรอดิฉันอยู่จีอมาจังเขาโลบิดเดียจะกับข้าลองเดี๋ยวข้าลองมาข้าลองเดี๋ยวเขาโลอยู่ฮะอายุอยู่เดี๋ยวละจีจังอ่ะหรอเขาโลเว้ยเธอลบของฐานเนี่ยรูปวิจัยน่าหาล่าน่าบีแม่ไอ้ของงาแต่แม่มังเงดิงาฮะอยากจะรู้สิญญาผู้ชอบหาคนนี้อยากจะสิญญาชอบจ้ะค่ะล่าน่าคนรู้แม่เนี่ยและคนรู้เองอ่ะเธอบาลูลูกขาใหญ่ดิไอ้น่ะเธอแต่มารู้อายุไอ้พังอาเลยนะเธอรู้แต่อย่าสิญญาในโจ้เธอมาจานะอาคายุ่มคลินิกแล้วอาคาคลินิกแล้วมันจะดูสายวิจัยอาคาอยากยุ่มเลยไอ้เด็กที่กันนะพี่ปากูขาเลยนะบอสมโคขาเดียบอสมพัวพี่เขาบออยู่เนี่ยยุ่งยากเธออายุ20บอเชี่ยขอดูเดือดจีจานะเธอกันบอสมพัวขาเลยโลโก้ขาเลยสามารถคิดเก่าเลยนะเพื่อนนะยากขาบอผ่าเลยกว่าบอผ่าเพื่ออายุนะยากที่จอกนะอามิโอละแต่เลยที่บออายุขณะที่นะที่ก็เดี๋ยวมึงอ่ะสามารถคิดเก่าขณะที่ยี่หมอยาสมุนไพรที่ว่าที่ไรนะฮะเลี้ยงจอนยาเมียอะไรไม่ว่าที่คลินิกบ้านหมอสมุนไพรขณะที่นะคุยบ้านจอปากข้าขังจอปากข้าขังอาบอตัวจีบอาบอตัวจีบนะยากาเธอเธออาจจะอาบอยากาเดี๋ยวมึงอายุปุ๊เธอเจียไม่รู้จริงๆเจียเธอวัตถุเธอมาเจียอาจจะว่าวัตถุตัดวัตถุเรื่องอะไรเจียอารมณ์มิจฉาตัวที่เกิดขึ้นเงินแม่เธอนะ
อาบอดูและขั้วเลยเจ้าบังคับทั้งถ้าดูเจมันเงออาจจะหานาลากาลาสานะอาลาเนนี่รอเขาเดียสักกุเชเลยจังอ่ะเพราะนั้นนี่เจจังถ่ายได้ทีนะคุณป้าอำเภอไม่อำเภอเมืองตำบลไม่ยาวกันหรอจันแล้วค่ะจันแล้วมุสือแล้วกูจะขั้วไอ้ฝาขาดยกขึ้นแล้วก็จันแล้วมุสือนะคลินิกนะดิจ้าอาขาสักกุเชก็จังก็อาบอโลอาบอโลมาเยอะแม่จีแม่ไม่ได้ง่ายไงคือก็คือมีช่างรู้ไว้ถึงนั่นดิแม่จีแม่ขนาดนั้นนะเธอบอกเลยนะอาจจะหาข่าวหมอและสถานยังอ่ะคือแต่มาลูเนี่ยยุ่งนอนจะสักกูเชื่อที่ที่ตัวแม่เนี่ยอาจงเลยกูอันนี้แม่จะจะรู้อะไรเลยอาจงเลยกูอายุเดียวสักกูเชื่อที่อ่ะสักกูน่าก็สักกูเชื่อหรอและสักกูเชื่อเนี่ยที่หรอแล้วก็เธอบอกแต่มันก็นอนจะดีแม่ดีขณะนี้มันก็ที่ปวดนะที่หาขานาละก็ละนะลาสาวคืออาจจะหาเบอร์เชื่อเลยเองอ่ะแล้วก็เขาจะเจอสยองสยองสัจจงพูดอังกฤษไหมเนี่ยจะมีเนี่ยตัวไม่ดีอย่างอ่ะธนาขอนี่จะหาก็เกาะรอยเงี้ยเพราะในบินาหาดาเดเงี้ยเดกันเนี่ยนะรอยยามข้าจะล่าเงี้ยถ้าก็อายชาก็เลยบินาหาดากันมาเดเงี้ยอันนี้สองก็เพราะในบินาหาดานะขอเนี่ยอายุมีชีอักเขมานั่งแต่หัวเพื่ออาคารเนี่ยรอยเงี้ยก็อายามข้าจะล่าหลัวเพราะบินาหาดาเนี่ยอายามเจียนะกว่าอีมาเดยอน่าหลัวอยู่มันจะสะดวกละคุยจะดาลอยเงี้ยข้าโนจีเนี่ยลีหัวล้านเนี่ยเช่นหลังเกินนี้ที่ขอหลัวแล้วพระทองจุลมาเดกว่าอีมาเดอุดูธรรมะงานน่ามีชีเล่คุยชีเล่น่ามาสิญาที่อามาจ่อยพอจ่ออาจจะน่าอักมาเลยอาหูบางอันในสาวยองอาจารย์น่าหมอเนี่ยอากาคือกบิการหมอเนี่ยจะเดฮัลโหลลากายาเบลโลนี่มาฮัลโหลลากายองมาสาหอยองมาซาเลมีเจบุยีสัญญาโอยงายองมาซาเลมีเจบุยีสาหอเบมีสุสากุชาหอเอซามีนงอาซาหอดงอายีหอลอมาส่งเลี้ยสัญญาโอเดยันยิงตาสาอาชอมาจอมยาลาเนื้อเบมีสุสาลาจูเพจามีนงอาซาลาเนเพลยันยาล้อมีสีสามีลองมาเวเลสัญญาโอเดบ่ชอนยันนี่สาหองเปียมาเดมีลาเนื้อมีโลสามีหองยาเดมีโอสิสาญายันยิงตาสาอาชอมาจอเนี่ยละเนื้อเบมีสุสาลาจูเพจามีนงอาซาลาเนเพลยาเลหอมีสีเสื้อมีลองมาเวเลสัญญาโอเดบ่ชอนยันนี่สาหองเปียมาเดมีลาเนื้อมีโลสามีหองเนื้อโอสิสามีงาจียาคือมาหนูเย็นเนี่ยมาข้าดูแลเนื้อเวหนูเชื่อบายเนี่ยมาข้าดูแลเนื้อของมาบ่ยอเย็นเนี่ยมาหือนุ่มเล่นเนื้อหนูชื่อบายเนี่ยมาข้าเล่ของมาบ่ยอฮักข้าเล่บ่ชูลอน่านี่โซจอมีสาเลน้องลังหนูมาสายางที่เสดูลามาเล่นเนื้อเว
就妈咪这俺哈提啊，呀嘞，呀你俺大啥啊瞧嘛叫，好很多去把人呢嘛看我嘛不要人呢嘛去咯。那我看我呀哈看里包出了那很多嘛啥样我提手都拉嘛来女伢的，别没说啥个茶好哎，上来了民农啊啥好东阿姨好咯。嘛上好呀你啊大啥啊瞧嘛叫咩啦女伢。呀你啊大啥啊瞧嘛叫，好不唱呀你啥老弄，好别嘛对面老米老啥米行，呀对面哎我是啥呀？哈的哎不顾老啥呀的。我还要啥的哎，不顾了，三呀米路呀呀，能哎就瞧。哦，我啦好三呀哦，米见我哈提高，莫了就干那面，等哎老可都是几还蛮那么。呀莫就干那面，等哎老莫的嘛哦。了农用的嘛嘞，我好农业啥的哎，不顾老三呀的，米老爷爷能哎就瞧，我啦哈三呀是啥命啊我的。我了就干那面，等哎老毛的嘛哦，农牛的嘛嘞，我好可都是几还嘛有那么呀农业啥的哎不顾了，米农业呀能哎就瞧，我好三呀哦个啊。老爷爷能哎就瞧，我啦哦啥个好很弄哈铺来家瞧吃老面啊我的，弄哈铺来家瞧吃啊哈毛来家啥。我好要么啥来米的不一啥呀我的。不多上家牛少听喏啊，我看我呀哈看里包出啊，好很多嘛啥样我提手都拉面不多上家牛少听喏我的。米有包啊嘛有口，包啊嘛老忙啊。米有包啊嘛有口，包啊嘛喏，侬呀米包我这大沙当面呀有包几包啥啊？东啊米拉嘛来牛哎啊！嘛那包啦个也去送嘛边啊，个也去送嘛边一头啊。好嘛那包啦去啊啊个嘛个好去啊啊个嘛个一弄，几个好嘛包啊嘛送别路外面啊我的。有包啊嘛有口，包啊嘛也米包我这大沙当面呀有包几包啥个，东啊米拉嘛来牛啊嘛那包啦个也去送嘛边，个也去送嘛边一头我好嘛那包啦去啊啊个嘛个。
啊，切我姑妈个一闹家嘛，把嘛送别路命啊！人家打啥啊吵嘛叫命哎，不唱人家啥老弄好别嘛的。啊，米罗啥米红呀的命哎，我是啥呀？我到上家牛烧天呐，我看我呀哈卡里包出啊，好很弄嘛啥呀？我提手都拉面上家牛烧弄。这样。就拍下去。mà ngày ní chắc đang là giờ hú trội thì mà alo trong mà ý làm mi ơi họ quên nhung trong nó mà ý mi lo họ quên để khá trong nó chỗ nào ở trên mà ya mà lên ya sa na ni ga ga ja mà lên người lo miang à ngà hát trên ngà cuồng ấy yang lo sa trên sung cuồng u lo chung nó có chỗ nào ở bên trên mà nó có chỗ nào ở trên mà lại người lo nhau rồi สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับคณิษฐายิ้มดีค่ะหน่วยงานด้านสาธารณสุขเตือนประชาชนเพิ่มความระมัดระวังและดูแลสุขภาพในช่วงค่าฝุ่น PM 2.5 อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะเลือกตั้งทั้งทีต้องไม่ให้พลาด3สี3บัตรเข้าใจให้ครบก่อนเข้าคูหาสีเขียวเอาไว้เลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตสีชมพูเอาไว้เลือกพรรคเลือกนโยบายที่คุณชอบและสีเหลืองเอาไว้ออกเสียงประชามติ1เสียงของคุณมีความหมายต่อประเทศจำสีให้ได้ใช้สิทธิ์ให้ครบ8กุมภาพันธ์นี้ออกไปใช้สิทธิ์พร้อมกันอนาคตไทยเริ่มจากการเลือกของคุณพ่อค่าเทอมลูกยังไม่ครบมีคนทักมาบอกกู้ได้ทันทีไม่เช็คเครดิตด้วยเดี๋ยวก่อนดูให้ดีถ้าให้โอนนั่นไม่ใช่เงินกู้แต่คือมิจฉาชีพเขาบอกไม่รีบโอนเดี๋ยวสิทธิ์หลุดจะเอาเงินจากไหนล่ะเขาเร่งเพราะอยากให้เราพลาดโอนแล้วเงินหายลูกก็ไม่ได้เรียนจริงด้วยเกือบโดนแล้วน่ากลัวจริงๆมิจฉาชีพพวกนี้23 มกราคมนี้ห้ามพลาดถนนดนตรีไลฟ์พบกับบทเพลงแห่งความรักความหวังความฝันสื่อประสานด้วยพี่น้องร้องเพลงหนูมิเตอร์และบิวกัลยาณีชมฟรีตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณห้องออดิทอเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยลงทะเบียนเข้าชมได้ที่ Facebook Fanpage ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางยาสูตรนี้หายขาดกินปุ๊บหายปั๊บลุงเห็นในไลน์เขาบอกว่าวงในเท่านั้นนะที่รู้อะโอ้ยลุงคะวงในไหนก่อนแบบนี้เขาเรียกเฟกนิวส์สูตรหายขาดที่แชร์กันในโซเชียลเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตเลยค่ะอ้าวลุงนึกว่าดีจริงเกือบแชร์ทั้งกลุ่มแล้วเชียวงั้นลุงจะจำไว้เลยข่าวไม่ชัวร์ลุงไม่แชร์เพราะสุขภาพไม่ใช่เรื่องให้เสี่ยงกับข่าวปลอมรู้ทันไว้ก่อนปลอดภัยที่สุดนะคะหน่วยงานด้านสาธารณสุขเตือนประชาชนเพิ่มความระมัดระวังและดูแลสุขภาพในช่วงค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบและเป็นอันตรายต่อสุขภาพในหลายพื้นที่
นางสาวลลิดาเพลิดวิวัฒนารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 จากข้อมูลการตรวจวัดคุณภาพอากาศโดยการประเมินจากแผนที่ตรวจวัดฝุ่น PM 2.5 พบว่าหลายพื้นที่ของประเทศไทยมีค่าฝุ่นอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพไปจนถึงระดับอันตรายต่อสุขภาพซึ่งยังเป็นสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยฝุ่นละอองขนาดเล็กสามารถแทรกซึมเข้าสู่ถุงลมปอดและกระแสเลือดส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจระบบหัวใจและหลอดเลือดและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังในระยะยาวทั้งนี้สถานการณ์ดังกล่าวสอดคล้องกับสภาพอากาศนิ่งลมอ่อนการสะสมของมลพิษและอิทธิพลของหมอกควันข้ามพรมแดนหน่วยงานด้านสาธารณสุข